นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ฮะติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับไทยกัมพูชานะฮะไม่หยุดนะครับคุณผู้ชมครับเอาสรุปแล้วกัมพูชาต้องการสันติภาพต้องการหาทางออกหรือต้องการยั่วยุและพยายามที่จะให้เกิดนะการสู้รบกันรอบที่3หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆข่าวดีนะครับลุงโยดนะถูกปล่อยตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนการปล่อยตัวครั้งนี้ก็คงต้องมาวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนมีการปล่อยตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณผู้ชมใครอยู่เบื้องหลังในการปล่อยตัวของลุงโยดครั้งนี้นะครับมีข้อมูลฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าลุงโยดโดนปล่อยตัวเพราะอะไรยังไงความสัมพันธ์นะครับของทหารของฝั่งเรากับทหารของฝั่งกัมพูชาก็มีส่วนนะฮะมีส่วนในการที่ทำให้ลุงโยดนะได้รับการปล่อยตัวนะครับคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆการปล่อยตัวแบบนี้กำลังส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าบอกว่านี่ไงเราเป็นมิตรกันปล่อยตัวมาเท่ากับว่าเขาได้คะแนนในการพูดคุยในครั้งต่อๆไปใช่หรือไม่นั่นคือหนึ่งประเด็นปล่อยตัวก็เรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องดีสำหรับครอบครัวของลุงโยดและประเทศไทยแต่ในเวลาเดียวกันยิง M79 ครับห้วยตามาเรียคุณผู้ชมครับจังหวัดศรีสะเกษตกลงจะไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดการยั่วยุใช่หรือไม่และเมื่อวานนี้คุณผู้ชมผมก็ได้มีการเปิดคลิปของอินฟลูเอนเซอร์จะใช้ว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติแหละที่เขาเหมือนกำลังจะไปทำคลิปอยู่ทางด้านของชายแดนไทยกัมพูชาปรากฏว่าระหว่างที่เขาถ่ายก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น2 นัดปังปังแล้วเขาก็ทำเป็นตกใจเฮ้ยฝั่งไทยยิงแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยยังไงจะให้ผมอยู่ต่อหรือจะให้ไปหรือจะอะไรยังไงตกลงมันเป็นการละครใช่หรือไม่เพราะว่ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับปรากฏว่าไปเจอฮะคุณผู้ชมมีคลิปบางช่วงบางตอนนะของนายเควินคนนี้แหละฮะเป็นชาวอังกฤษที่เขาสนับสนุนกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับปรากฏว่ามันมีคลิปฮะเห็นว่าเควินเนี่ยอยู่กับทหารกัมพูชาครับก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นสรุปแล้วมีการวางแผนเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปกันเหรอเฮ้ยมันยังไงเนี่ยนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับกัมพูชามีพาคณะ AOT ก็คือผู้สังเกตการจากฟิลิปปินส์พาไปในจุดปราสาทพระวิหารในช่วงกลางวันพอเริ่มตกเย็นก็วางกับดักคุณผู้ชมครับมีการยิงยั่วยุมาที่ทหารไทยถูกต้องไหมครับแล้วก็ฟ้องนี่ไงไทยเขายิงกันนี่มันสร้างละครสร้างเรื่องอีกแล้วใช่หรือไม่มาวิเคราะห์กับ2 ท่านครับท่านหนึ่งเป็นสสอีกท่านหนึ่งเป็นอดีตสสผมขออนุญาตท่านที่เป็นสสอยู่ก่อนแล้วกันนะนั่นเอาท่านนี้ก่อนนะครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรวมพลังนะครับคุณวศวัฒน์พวงพรศรีหรือคุณกังฟูครับสวัสดีครับคุณกังฟูครับสวัสดีครับส่วนอดีตสสท่านนี้ท่านบอกจริงๆไม่อยากให้แนะนำเป็นอดีตสสเลยเพราะผมผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ข่าวการเมืองและเป็นนักวิเคราะห์การเมืองแบบอิสระแล้วนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีคุณเทพไทยอย่างดีนะคุณไม่ลืมแนะนำผมนึกว่าคุณจะแนะนำตอนท้ายรายการทำไมเป็นคุณขอยจะยาวกับจบคุณมารายการผมบ่อยไงคุณกังฟูนานๆจะมีโอกาสมาทีหนึ่งอันนี้ผมโชคดีอันนี้ถูกคนแล้วที่คุณเชิญมานะเชิญกังฟูมาเนี่ยถูกคนมีข้อมูลลุงโยดใกล้ชิดลุงโยดเขาเนี่ยเป็นตัวหลักผมนี่ลูกคู่วันนี้เป็นลูกคู่อีกวันหนึ่งหางเครื่องเป็นหางเครื่องให้กับกังฟูดีกว่าคุณไม่เคยเป็นหางเครื่องครับคุณเป็นตัวหลักตลอดเราจะมีตัวหลักทุกคนเป็นตัวหลักอยู่กับที่ใช่ไหมห้ามขยับอะไรใช่ไหมหลักอย่างนั้นใช่ไหมหลักกิโลใช่ไหมเอางี้คุณเทพไทยเรามาฟังเรื่องราวโอเคลุงโยดก่อนนะครับคุณผู้ชมทวนกันนิดนึงนะฮะเป็นชาวบ้านจังหวัดสุรินทร์ก็ข่าวดีนะครับได้รับการปล่อยตัวทางด้านของทหารกัมพูชานะหลังจากที่ถูกจับกลุ่มนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพตอนที่เราไปรับตัวใช่ไหมคุณกังฟูซึ่งจากการตรวจสุขภาพของลุงโยดนะพบว่าสภาพร่างกายปกติไม่มีบาดแผลใดทั้งสิ้นไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บตามร่างกายแต่อย่างใดโดยรายงานข่าวจากกองทัพภาคที่2ก็มีการระบุว่าการส่งตัวลุงโยดกลับประเทศไทยถือเป็นสัญญาณบวกนี่ไงสัญญาณบวกแน่นอนและมีส่วนช่วยลดความตึงเครียดเอาแบบตรงไปตรงมาการปล่อยตัวครั้งนี้ทำให้สถานการณ์
ที่มันกำลังเหมือนคลุกกลุ่นปะทุกันอยู่เนี่ยมันจะสงบลงมาได้หรือไม่ เพราะอย่างนี้คุณผู้ชมคุณกังฟูเนี่ยมีการโทรไปหาภรรยาของลุงหยวดก่อนหน้านี้นะครับและมีการพูดคุยกันด้วยนะครับร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยณตอนนั้นก่อนที่จะมาถึงประเด็นว่าสรุปแล้วเนี่ยลุงหยวดโดนปล่อยตัวเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรเชิญครับคุณกังฟู ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทางกองทัพภาคที่ 2 ที่ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านในการเจรจาจะอะไรก็แล้วแต่เบื้องลึ ครั ก บ เบื้องหลังเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้คือต้องพยายามทำทุกวิถีทางให้คุณลุงเนี่ยกลับมาสู่มาตุภูมิกลับมาที่บ้านก่อน เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพจิตใจของภรรยานะครับในภาพที่เห็นนี่ก็คือแบบชื่อเล่นชื่อพี่อึ่งพอดีลุงโยดไปหาอึ่งก็ชื่อภรรยาก็ชื่ออึ่งด้วยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับผมก็มองว่าเราก็อยู่เบื้องหลังในการที่จะพูดคุยแล้วก็ประสานงานกับทางครอบครัวนะครับกับทางกองทัพภาคที่2นะครับก็ต้องวันนี้นะครับถือว่าเป็นผลงานของทางกองทัพไทยจริงๆนะครับที่ได้ไปนำตัวลุงกลับมาโดยการที่ใช้กลไกนะครับ RBC ในการที่จะไปเจรจาให้พลเรือนไทยเนี่ยกลับมาสู่มาตุภูมิโดยปลอดภัยนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องเล่าก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าคุณลุงเนี่ยเป็นชาวบ้านก็เป็นตาสีตาสาที่หาเช้ากินค่ำในการที่จะไปหาของป่าหาอึ่งหาพืชพันธุ์ธัญญาหารในการดำรงชีพแล้วก็เอามาขาย ซึ่งบริเวณตรงนั้นนะครับคุณลุงก็หาของป่าตรงนั้นมา 20 ปี ฟังนะคุณผู้ชม ครับ ครับข้อมูลนี้มันมีความสำคัญนะคุณเทพไทย ครับ เพราะว่าเท่ากับว่าลุงโยดเขารู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว ทางหนีที่ ใช่ ได้ ครับ ทางเข้าออกตรงไหนเนี่ย รู้หมด เส้นอยู่ ค ต รั ร บ งไหนรู้หมด ลุงขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปอยู่บริเวณตรงนั้น ชาวบ้านตรงบริเวณแถวนั้นนะครับก็รู้ว่าเป็นรถของมอเตอร์ไซค์ของลุงในการที่จะไปหาของป่า ซึ่งแกก็ทำเป็นประจำของแกทุกๆ ปีในช่วงฤดูที่อยู่หน้าฝนแล้วอึ่งก็เป็นฤดูกาลที่ต้องไปจับอึ่งมากินเพราะเป็นอาหารถูกต้องไหมครับทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าบอกว่าลุงเนี่ยเป็นตาสีตาสาแล้วจะไปยัดเยียดผมก็มีความทุกฝ่ายกังวลหมดบอกว่าไอ้บริเวณตรงนั้นน่ะไม่ใช่บริเวณอธิปไตยไทย ซึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนไทยด้วยกันในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันว่านะครับลุงเนี่ยอยู่ตรงนั้นมา 20 กว่าปีนะครับหากินตรงนั้นมา 20 กว่าปี ลุงจะไม่รู้เลยเหรอว่าตรงไหนเป็นประเทศไทย ตรงไหนเป็นคนไทยแล้วตรงไหนเป็นคนเขมรที่เป็นคนเขมรหรือเป็นคนไทยเชื้อสายที่พูดภาษาเขมรสำเนียงก็แตกต่างกันการแต่งตัวก็แตกต่างกันลุงรู้อยู่แล้วนะครับผมเองก็เมื่อสักครู่นี้นะครับได้โทรศัพท์คุยกับตัวลุงเองโดยตรงนะครับลุงก็บอกว่าก็ดีใจที่ได้กลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกอบอุ่นที่ภาษาอีสานว่าเป็นตำมวนนะครับได้เจอญาติพี่น้องอย่างที่ตามภาพที่ปรากฏไปแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ไปหาอึ่งบริเวณนั้นอีกแล้วเพราะอึ่งแถวนั้นคงจะเป็นพิษลุงก็พูดแบบติดตลกว่าก็คือกลัวแล้วเพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามันเป็นแผ่นดินของอธิปไตยไทยนะครับแล้วลุงเข้าไปลุงก็ไม่รู้ว่าถ้าเดินไปบางทีเดินไปอีกนิดนึงอาจจะเข้าไปในแผ่นดินเขาแล้วเขาก็มีฐานทหารเขาอยู่ตรงนั้นด้วยก็ต้องยอมรับว่าฐานทหารของเขายังอยู่ในเส้นเขตแดนที่เกิน1ต่อ200,000อีกเยอะก็คือหมายความว่ากินเข้ามาในอธิปไตยไทยโดยที่มีอีกหลายบริเวณซึ่งผมก็จะพูดได้ว่าเช่น745ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นที่มันอยู่ในแผนที่1ต่อ50,000ของเราอย่างเงี้ยครับก็คือเขาจะยึดพยายามเข้ามาในบริเวณที่เป็นแนวชายแดนเส้น1ต่อ200,000เพราะเขามองว่า1ต่อ200,000คือพื้นที่ของเขา คุณกังฟูได้มีถามลุงไหมครับว่าตกลงลุงนี่คือเลยเข้าไปในทินแดนเขาหรือเปล่าหรือว่าลุงก็มั่นใจว่าเฮ้ยผมก็อยู่ตรงนี้มาตลอดแถวนี้มาตลอด ผมเชื่อมั่น รู้เส้น ว่า ทางตรงนี้ ลุง ตลอด อยู่มา 20-30 ปีถ้าไม่มีอะไร โอเค ไปบังคับให้ลุงพูดอะนะครับผมเชื่อว่าลุงไม่ไปลุงทำไมลุงจะไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรแล้วลุงก็มีความคุ้นเคยดีกับคนทางนั้นด้วยซ้ำ อันนี้คือคุณ รับ คุยกับเขาใช่ไหม คุยโดยตรง ถ้าอย่างนี้ฟังเสียงเขาหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาให้สัมภาษณ์ ครับ นะฟังเสียงลุงนิดนึงครับก่อนที่จะกลับมาพูดคุยกันต่อ ไม่คิดว่าจะมีทหารคนนี้ทำแคมป์อยู่ข้างหน้าเนาะผมก็คิดว่าเป็นชาวบ้านหากินธรรมดาเหมือนกันผมฟังออกผมก็เลยว่าผมจะกลับบ้านบ้านลุงอยู่ไหนเดี๋ยวลุงไม่อย่าเพิ่งไปอย่างนั้นไม่ต้องไปนี่ก่อนเขาก็มีทหารมารัดหน้าปืนครบมือเนาะประมาณ20 นายมั้งแบบนี้ก็ใช้คำว่าปิดตาได้เราก็เดินยาก ปิดตาที่หรอ ปิดตาจำทางไม่ให้เรารู้สถานที่นะ ตรงนั้นมันเป็นชื่อพันธุ์ของกัมพูชาหรือว่าเป็นเขตอยู่ที่นั่น คือฝั่งนี้ก็เป็นของไทยนะครับแต่ฝั่งนู้นไม่รู้แค่ไหนนะว่าที่เป็นของเขาอ่ะ หรือว่าตรงไหนเป็นข้อเดินไปเก็บดอกกระเจียวเนี่ยมันยังอยู่ในฝั่งไทยไหม
ก็อาจจะเป็นของเขาแหละเป็นคือเขมรพิธีเขมร ค่ะ เพราะเขาจะตั้งแนวทหารตรงเขตเขาพอดีเนาะ ก่อนที่จะไปคุณเทพไทยเนี่ยคุณลุงให้สัมภาษณ์แบบนี้ ครับ แต่ที่คุณกาฟูเล่าบอกว่าแกก็อยู่เป็นพื้นที่มา 20-30 ปี แล้วก็เข้าหาออก ไม่เคยโดนจับ ไม่เคยโดนจับ ใช่ครับ ไเคย เพิ่งจะมาโดนจับช่วงนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ต้องตั้งข้อสังเกตด้วยลุงเนี่ยคือตาสีตาสาที่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วเขารู้ภูมิศาสตร์เป็นอย่างดี ผมบอกว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันไม่อยากให้ดูแคลนคนไทยด้วยกัน อย่าลืมนะครับที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับเข้าไปแล้วบอกไปเจอคนเข้าใจผิดเป็นคนไทยด้วยกันอย่าลืมนะครับว่าหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอดีตทหารผ่านศึกด้วยกันทั้งนั้น เขารู้พื้นที่ดีว่าตรงไหนคืออะไร แล้วก็ผมไม่รู้หรอกอาจจะเป็นบริเวณต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์หรือไม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการทำมาหากินของลุงในพื้นที่ที่เราต้องเคารพว่า1 ต่อ 50,000นะครับแล้วก็มีอีกหลายบริเวณพื้นที่ที่เป็นฐานที่เขาเกินเข้ามาในพื้นที่ของเราก็ต้องมีนะครับมีเลยแหละครับก็ต้องยอมรับ สุดท้ายคือลุงกลับมาแล้วแหละ ครับ นะฮะส่วนตรงนั้นจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องไป ครับ ว่ากันตามนะฮะเราก็ต้อง ใช่ครับ อ้างสมมติเป็นของเรา ใช่ ต้องไหม ครั ฮะ บ ลุงเขาก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็อยู่ตรงนั้นมา 20-30 ปีก็เข้าออกไม่เคยมีปัญหา แต่ครั้งนี้มีปัญหาเดี๋ยวเบื้องลึกเบื้องหลังของการปล่อยตัวของคุณลุงเดี๋ยวให้คุณกังฟูเล่านะแต่คุณเทพไทยมองเหตุการณ์นี้ยังไง คือตอนนี้ปล่อยตัวง่ายเลยปุ๊บเขาบอกขึ้นศาลอะไรเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ปล่อยตัวเลย อันนี้คือเป็นการแสดง ไม่หรอก บางอย่างหรือเปล่า เขาผมว่าจริงๆนะเขาหาเรื่องจะจับคนแค่นั้นเองคุณจริงๆเนี่ยคือถ้าเขาจะจับให้เป็นประเด็นเนี่ยนะก็จับได้ทุกวันอ่ะผมว่านะเพราะคนก็ไปหากินแถวนั้นอยู่แล้ว อย่างลุงเนี่ยแกไปหาอึ่งไปหาดอกกระเจียวหรือดอกกระเจียวไม่รู้ดอกกระ ครับ ดอกกระเจียวเหรอ ดอกกระเจียวครับ ผมว่าแกบอกว่าไปหาดอกกระเจียว ครับ ผมอ่านผิด ดอกกระเจียว แล้วแกบอกว่าแกเนี่ยจอดรถไว้ตรงนั้น อ่า นะครับ แล้วถ้าหากว่าคุณดูแผนที่ที่ทหารชี้มันก่อนเนี่ย ครับ จุดที่รถจักรยานยนต์จอด ครับ กับเขตแดนเนี่ยมันห่างกัน3.5 กิโล ครับ3 กิโลครึ่ง แล้วคุณลุงแกบอกว่าแกเดินมาประมาณ 2 กิโล ฮะ ก็แสดงว่ายังอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ครับ ใช่ไหม ครับ ถ้าดูแผนที่ทหารคือลุงแกอาจจะไม่เข้าใจเขตหรอกว่าเขตตรงไหนนะแต่ว่าทหารเนี่ยถ้าเราดูแผนที่ก็แกเดินมา 2 กิโลแกบอกโดนจับ 2 กิโลก็แสดงว่าทหารกัมพูชาอยู่ในดินแดนไทย มันยังเหลืออีก1.5 กิโลอ่ะใช่ไหมก็อยู่ในดินแดนไทย เพราะฉะนั้นคุณจะจับปั๊บพอจับปั๊บคุณเห็นไหมเขาเอาผ้าคาดตา เพื่อไม่ให้ลุงจำได้คราวนี้พอลุงออกมาเนี่ยที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า ไม่ทราบว่าเขาบันทึกปากคำของคุณลุงเป็นหลักฐานอย่างไรหรือไม่ ผมเนี่ยอยากจะให้ฝ่ายราชการไทยนะ ก็ต้องบันทึกปากคำของคุณลุงด้วย คือพอบันทึกแบบนี้มันเป็นเรคคอร์ดเนี่ยคุณเข้าใจไหมเป็นเรคคอร์ดในวันข้างหน้าวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ ครับ วันข้างหน้าคดีพิพาทนี้เนี่ยมันไปฟ้องศาลโลกขึ้นมา พอฟ้องศาลโลกขึ้นมาเนี่ยเขาเอาหลักฐานเนี่ยมายืนยันว่าที่เขาจับเนี่ยลุงโยดได้ให้ปากคำเขาว่าเข้ามาอยู่ในพื้นที่เขาก็อันเนี้ยว่าอันเนี้ยคือที่ของเขาเพราะเขาไปเป็นพยานหลักฐานในศาลโลกได้ไงมันเราจะเสียเหมือนกับตอนเขาพระวิหารอีกไงคือเราเฉยๆเราแบบเบิร์ดสบายๆอ่ะของเราอ่ะง่ายๆอะไรหยวนๆ ประเด็นที่คุณเทพไทยพูดนี่น่าสนใจนะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงหยวนให้การอย่างไร ใช่ ทำบันทึกอย่างไร ใช่ และลุงหยวนให้การโดยอยู่ภายใต้การกดดันอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ถูกต้อง ไหมฮะ อ่า ถ้าสมมติเกิดเขาบอกคุณยอมรับไหมคุณเข้า เรา มา ก็เซ็นชื่อไว้ เขาอยากออกไง เออ คนที่โดนจับอยู่ฝั่งตรงข้ามนึกออกเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเป็นยังไง ถ้าสมมติเกิดเขาบอกว่า เขาให้รับยังไงก็รับอยู่แล้วเพราะก็จะกลับบ้านไงลุงโยดอ่ะแกคิดป้าอึ่งไงถึงป้าอึ่งไงแกก็กลับใช่ไหมล่ะ ประเด็นนี้น่าคิดประเด็นนี้ แล้วถ้า น่าคิด เก็บไว้คือวันนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ไงคือคุณต้องเข้าใจนะว่าเขมรเนี่ยเขามันขี้โกงไงแล้วเขาเนี่ยเอาอันเนี้ยไปเป็นหลักฐานสักวันหนึ่ง สมมุติว่ามีข้อพิพาทขึ้นมา ฟ้องร้องเรื่องดินแดนทับซ้อนขึ้นมาแล้วไปสู่ศาลโลกอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเรายกเลิกMOU 43 ก็ไปด้วยคันนี้เนี่ยโอ้โหเข้าสารโลกชัดๆอยู่แล้วแล้วอยู่วันนั้นปั๊บอีก10-20 ปี30 ปีเราก็ไม่รู้นะรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ไม่รู้พอสู้ในสารโลกเขาเอานี่มาอ้างบอกเนี่ยเขามีพยานหลักฐาน ก็เหมือนกับเขาพระวิหารนะที่เขาอ้างหลักฐานไง แสดงว่าลุงหยวนตอนนี้ไทยเราควรจะบันทึก มีประคำไว้ยันอย่างน้อยก็โอเคเมื่อจับมาแล้วได้หรือเราได้ตรวจร่างกายแล้วว่าโอเคปกติ แล้วก็ต้องสอบปากคำเพื่อให้ลุงโยดได้ให้ปากคำว่าผมจอดรถไว้ตรงนี้ผมเดินมาแค่2 กิโลแล้วก็มาจับมันจะได้สมอ้างกับพื้นที่เขตพื้นที่ไทยมัน3 กิโลครึ่งไงแสดงว่าคุณจับในพื้นที่ไทยไงคุณจะมายืนยันว่าลุงโยดไปลุกล้ำเนี่ยไม่ได้มันคือต้องทำอย่างนี้ผมว่าต้องให้รอบคอบนะ
อันนี้ผมมองประเด็นนี้คุณกังฟูน่าสนใจนะอันนี้ต้องรอบคอบจริงนะอันนี่ ใช่ครับ เป็น point ที่ดีเพราะไม่งั้น คือ สุดท้ายเราไม่ คุณ วันนี้เราไม่รู้หรอกวันนี้ คุณ เรา ต้องใจว่ามันสู้กับโจรนะคุณไม่ใช่สู้กับสุภาพบุรุษนะคุณเซนเนี่ยมันกุ้ยนะมันโจรนะ ก็ กุ้ยพูดได้ไหมพอนายกแกพูดกุ้ยอยู่หลายทีแล้ว ไม่รู้แล้วฮะ กุ้ยอะแกกุ้ยโจรนะ โจรไม่โจรคุณผู้ชมครับห้วยตามาเรียยิง M79 นะฮะคุณผู้ชมตกลงสันติภาพของคุณมายังไงเนี่ยตอนแรกก็ยิงปืนเล็ก ตอนนี้มาเป็น M79 เข้ามาในฝั่งของไทยคุณผู้ชมครับตกลงจะไม่จบใช่ไหมเนี่ยกำลังจะยั่วยุเพื่อให้เกิดการปะทะกันรอบที่ 3 ใช่หรือไม่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อรวมถึงเบื้องลึกเบื้องหลังการปล่อยตัวลุงโยดด้วยเดี๋ยวคุณกังฟูจะเล่าเพิ่มเติมนะฮะว่าฝั่งของไทยเราทำอะไรยังไงกันบ้างแล้วมันมีข้อตกลงอะไรหรือเปล่าในการปล่อยตัวครั้งนี้นะครับและมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับสื่อไทยเราตั้งข้อสังเกตจับสังเกตนะครับว่ากัมพูชาพาคณะ AOT ก็คือคณะผู้สังเกตการจากฟิลิปปินส์เนี่ยไปแถวสำรวจปราสาทพระวิหารพอสักพักตกเย็นมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วเขาอ้างไว้เนี่ยไทยลูกหลานยิงตอบโต้กันมาฟ้องเลยเฮ้ยนี่มันสร้างการละครแบบอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งตรงจากสวนใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmartตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกลับกันต่อครับคุณผู้ชมถกไปเถียงครับยังอยู่กับคุณเทพไทยและคุณกังฟูนะฮะคุณกังฟูเล่านิดนึงฮะเบื้องลึกเบื้องหลังของการปล่อยตัวของลุงโยดครับตกลงคือทางฝั่งเราทางแม่ทัพหรือเปล่าฮะเป็นกันหรือครับทางกองทัพภาคที่2แล้วก็มีท่านเสนาธิการแล้วก็มีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงฝ่ายปกครองด้วยจริงๆคุณลุงอยู่โดนที่กาบเชิงสุรินทร์แต่ว่าไอ้พื้นที่ที่ปล่อยตัวเนี่ยก็อยู่ในกองทัพภาคที่2แต่ว่ามาปล่อยที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นคนละจังหวัดกันอยู่ติดๆกันกับทางสุรินทร์นะครับก็บริเวณตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้กันกับสุรินทร์อยู่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นด่านถาวรช่องสงำอำเภอภูสิงห์ครับก็บริเวณนั้นก็จะมีความสะดวกสบายในเรื่องของหนทางการคมนาคมมากกว่าทางฝั่งกัมพูชาเองด้วยนะครับตรงจังหวัดอุดรมีชัยตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับฝั่งไทยแล้วก็ผมมองว่ามันก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่จะเริ่มความร่วมมือนะครับสันติภาพไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงไหมแต่ว่าผมมองว่าก็อยากให้ค่อยเป็นค่อยไปตามที่รัฐบาลแถลงแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆณวันนี้การที่เขาปล่อยมาสู่มาตุภูมิให้ได้ก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่างที่ทางพี่เทพไทยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเราก็ควรจะไม่ต้องให้เสียเปรียบผมก็ยังมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ลุงเดินไปนะลุงอยู่ตรงนั้นมาตลอดแล้วก็ไม่เคยโดนจับมาก่อนแต่ทำไมเขาต้องการที่จะจับเขาก็ต้องการสร้างซีนเป็นการละครที่จะให้เขาเนี่ยก็เป็นฮีโร่หรือไม่ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าแล้วแหละเขาจะชี้นะครับอันนี้เป็นของเขาเหมือนกันกับที่ช่องอ่านมาบ้านผมเนี่ยบอกว่าเป็นของเขาทั้งที่มันเป็นของเราแล้วแต่เขาจะไปชี้เอาเลยแล้วพอเราไม่ได้ไปเขาก็อยู่เป็น 3-40 ปีซึ่งผมก็มองว่าเช่นเดียวกันเป็นหลักการเดียวกันครับบริเวณพื้นที่ทางภาค2เนี่ยมีพื้นที่ที่
ค่อนข้างยาวมาก มีทั้งสูงมีทั้งต่ำมีทั้งไหล่เขาสูงเป็นทั้งสันปันน้ำแบบสูงแบบต่ำอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราก็ไม่สามารถที่จะเอาวางกองกำลังได้เต็มรูปแบบได้ขนาดนั้นนะครับตรงอำเภอกาบเชิงดีนะครับตรงนั้นก็ดีก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันต่อมันเนื่องมาถึงอำเภอบัวเชษฐ์มาถึงอำเภอภูสิงห์อย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เป็นข้อจำกัดถนนไปไม่ถึงด้วยอะไรไปไม่ถึงด้วย แต่การหาของป่าของชาวบ้านมันเป็นวิถีชีวิตนะครับซึ่งถ้ารู้นะครับว่าเป็นทางฐานเขาอยู่ตรงนั้นลุงเขารู้อยู่แล้วครับว่าอยู่ตรงนั้นนอกเสียจากเขาออกมาจากนอกฐานมาแล้วก็มาหาเรื่องเราหรือเปล่าในการที่จะหาในการที่จะมาหาต้องตั้งข้อหาในการที่จะจับลุงไปแล้วบอกว่าล้ำไปในอธิปไตยเขาคุณกังฟูประหลาดใจไหมครับว่าการปล่อยตัวลุงโยศอันนี้พอดีมีคุณผู้ชมเขาทักมานะบอกจริงๆเขาชื่อลุงโยศไม่ใช่โยศทางทีมงานเลยไปฟังเพิ่มเติมนะฮะลุงแกพูดเองว่าแกชื่อโยศนะครับเราเข้าใจว่าโยศโยศโยศโอเคถ้าภาษาฝรั่งก็จะโยศโอเคโยศมันหลายเรื่องคุณสำเนียงงั้นก็เรียกลุงโยศแล้วกันตามลุงแกแล้วกันนะฮะขอบคุณนะฮะคุณแฟนคลับที่ดูรายการมาขอบคุณนะครับที่ทักเข้ามาทีมงานเราตรวจสอบมาแล้วนะครับลุงโยศแล้วกันครับอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่ามันมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าระหว่างฝั่งพอมีข้อมูลไหมครับเท่าที่พูดคุยนะครับก็ทางท่านทางแม่ทัพเนี่ยนะครับทางกองทัพเนี่ยก็สื่อสารโดยใช้กลไกที่เรามีอยู่ในการเจรจาซึ่งหลังจากนี้นะครับในสิ่งที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มองว่าณวันนี้ที่ดูในสเตทเมนต์ที่ทางกองทัพแถลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็ผมก็มีการพูดคุยส่วนตัวเนี่ยก็คือเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะพูดคุยช่วยเหลือให้เพราะว่าก็มีทหารหลายนายที่เติบโตตามขั้นลำดับของทางกองทัพเนี่ยก็มีความรู้จักกันดีตั้งแต่ท่านเป็นผบ.กองกำลังในฐานนั้นอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากนี้ในเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมีอะไรหรือไม่เป็นหน้าที่ของทางกองทัพต้องออกมาชี้แจงเองว่ามีหรือไม่นะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลุงโยศออกมาแล้วนะครับกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ไปวางแนวทางหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ที่สำคัญผมขออนุญาตจากลุงโยศนะครับไปที่ประเด็นของการยิง M79 เข้ามาที่ห้วยตามาเรียคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณสัก 18:25 น.แม้ทุกครั้งนะ2 วันติดแล้วนะพอจบรายการถมไปเถียงเสร็จปุ๊บก่อเรื่องนะเมื่อวานนี้ก็อีกแล้วนะจบรายการถมไปเถียงก่อเรื่องแล้วนะครับผู้ชมมีรายงานว่าทหารกัมพูชายิงนะเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ขนาด 40 มิลลิเมตรเนี่ยจำนวน 2 นัดตกห่างจากฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียของไทยเพียง 200 เมตรครับหลังเกิดเหตุทางทีมข่าวของช่องมติชนนะฮะของมติชนเนี่ยก็เข้าไปโทรไปสอบถามนะกองทัพบกนะกระทั่งได้รับการยืนยันว่าท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สั่งให้กองทัพบกเตรียมความพร้อมและตรึงกำลังตามแนวชายแดนกัมพูชาทั้งหมดดูเหมือนว่าสถานการณ์กลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวโน้มรบรอบ3จะมีไหมรอบ3คุณเทพไทยมองไงครับเหมือนเขาไม่จบนะแล้วมันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้ใช้ปืนยิงใช่ไหมตึ้งตอนนี้เป็นลูกระเบิดเข้ามาเลยไม่มีหรอกไม่กล้าหรอกเอาจริงๆนะความเห็นผมนะแย่อยู่อย่างนี้แหละหาเรื่องอยู่อย่างนี้แหละผมว่าเรื่องนี้นะ คุณอนุทินรัฐบาลนะคือผมว่ามันต้องคุยให้จบอ่ะจริงๆนะย้ายมาคาราคาสั่งนี้มันคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าลบให้จบคือไม่ใช่คุยนะรบให้จบเขาไม่รบตอนนี้มันแย่อยู่อย่างนี้ไงคือคำว่ารบให้จบคือรบมันก็เสียหายทั้ง2 ฝ่ายนะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้สมมุติว่านะครับมันก็ยิงอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็อ้างว่าทหารเสียวินัยทหารเมาเหล้าตอนเย็นพอตอนเย็นก็กินเหล้าขาวแล้วก็คลึ้มขึ้นมาก็ยิงอะไรเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากฮุนเซนมันใหญ่สุดประเทศนี้มันเป็นเผด็จการมา40 ปีเนี่ยนะมันคุมหมดทุกอย่างมันรู้หมดเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกับฮุนเซนมึงจะยังไงมึงจะรบกับกูไหมแม่นักเลงไงคุณคุยกับกูมึงจะรบไหมถ้ารบว่ามาไม่จะเป็นหมารอบกัดอย่างนี้จะแกรอบคับอย่างเงี้ยไม่เอาหมารอบกัดในภาษาจะแกรอบคับเนี่ยจะแกรอบคับจะแกรอบคับใช่เพราะฉะนั้นมึงจะเป็นหมารอบกัดเนี่ยไม่ได้เอายังไงคุณจะเอายังไงก็คุยกับมันไงคือไหนคือเราอยู่กันติดกันอย่างนี้เราหนีมันไม่ได้ไงเราก็คุณจะสร้างรั้วเสร็จเหรอก็800 กว่าโลน่ะรั้วสร้างเมื่อไรจะเสร็จเพราะฉะนั้นคุณเทพไทยมองว่าคุยให้มันจบต้องคุยให้จบถึงว่าให้ระดับสูงของเราคุยกับคุณเซนเลยเหรอก็แล้วแต่คุณอนุทินจะใช้ใครคุณจะใช้มาโกสจูเนียร์ก็ได้เนี่ยประธานในอาเซียนน่ะเฮ้ยคุณไปก็คุยกันแล้วที่ฟิลิปปินส์ก็จับมือกันแล้วบอกว่าเราจะเริ่มต้นค่อยๆเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็บอกมันว่านู่น M79 มาอีกตกมาอีกอ่ะคุณจะยังไงคุณจะยังไงล่ะ
แล้วเรียกมาคุยมันจะได้จบรบก็รบหยุดก็หยุดไงจะคือผมว่าผมสงสารชาวบ้านนะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยผมดูข่าวนะคุณกังฟูเนี่ยเขาอยู่แถวนั้นแต่ว่าผมเนี่ยฟังข่าวคือเขาก็บอกว่าเขาเบื่อแล้วที่จะย้ายที่จะเก็บของพอมาตุ้มปั๊บเขาก็เก็บของแล้วเอาเก็บของก็รอฟังทางการจะย้ายหรือเปล่าจะอพยพไหมเอาไม่อพยพเขาก็รออีกเขาเรียกขวัญไม่ค่อยดีแล้วอ่ะขวัญดีขวัญหนีดีฟอแล้วอ่ะเอาอย่างนี้วันนี้มาลีสัวเจียตาท่านพลโทมาลีสัวเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาออกมาปฏิเสธข่าวทั้งหมด บอกว่าทุกอย่างคือเฟกนิวส์แล้วก็อ้างว่าฝ่ายไทยต่างหากแหละเป็นฝ่ายที่จุดระเบิดโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าในระหว่างที่คณะผู้สังเกตการอาเซียนกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่อันนี้คือเขากำลังจะบอกทั้งหมดที่เราพูดเนี่ยแม้แต่กระทั่ง M79 ก็เฟกนิวส์เขาพูดอย่างนี้นะฟังเสียงหน่อยครับในថ្ងៃទី14 ខែឧសភាឆ្នាំ2026សារព័ត៌មានថៃមួយចំនួននៅតែបន្តចុះផ្សាយព័ត៌មានមិនពិតចោទប្រកាន់មកលើកងកម្លាំងកម្ពុជាថាបានបាញ់កាំភ្លើង M79 ចូលទីតាំងយោធាថៃនៅភូមិសាស្ត្រទល់មុខតំបន់វាលឥន្ទ្រីក្នុងខេត្តព្រះវិហារអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិកម្ពុជាសូមច្រានចោលទាំងស្រុងនិងយ៉ាងដាច់ខាតចំពោះការចោទប្រកាន់នេះដែលគ្មានមូលដ្ឋានភស្តុតាងណាមួយឡើយក្រសួងការពារជាតិកម្ពុជាចាត់ទុកការផ្សព្វផ្សាយខាងលើថាជាព័ត៌មានមិនពិតនិងជាការមួលបង្កាច់យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរក្នុងចេតនាបង្កការភ័ន្តច្រឡំបំភាន់សាធារណមតិនិងបង្កភាពតានតឹងតាមបណ្ដោយព្រំដែនជាមួយគ្នានេះយោងតាមព័ត៌មានពីជួរមុខអំឡុងពេលក្រុមអ្នកសង្កេតការអាស៊ាន SOM AOT ជាលើកដំបូងក្នុងអាណត្តិហ្វីលីពីនធ្វើជាប្រធានដឹកនាំដើម្បីចុះសង្កេតការផ្ទៀងផ្ទាត់និងរាយការណ៍អំពីស្ថានភាពព្រំដែននៅប្រាសាទព្រះវិហារភាគីថៃបានបំផ្ទុះគ្រាប់មិនទាន់ផ្ទុះចំនួន3គ្រាប់อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมแถลงอันเนี้ยเราได้จากเพจ Official ของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเลยนะครับเขาแถลงแบบนี้บอกทุกอย่างมันคือเฟกนิวส์ก็มีอะไรที่มันยอมรับมั่งอะผมถามคุณหน่อยคุณโอ้โหอย่าไปเอากี้ปากเจ๊มาลีนี่มาก็ใช่ไงคราวนี้มันแล้วเราจะเล่นยังไงเราควรตอบโต้หรืออะไรยังไงคุณกังฟูกรณีนี้ครับก็ประเด็นห้วยตามาเรียเนี่ยผมก็เป็นคนโพสต์ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นคนโพสต์แทบเป็นคนแรกด้วยซ้ำในการที่จะแจ้งเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าห้วยตามาเรียอยู่อำเภอกันทะลักนะครับจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ข้างๆบ้านผมประมาณ20 กว่ากิโลซึ่งบริเวณนั้นนะครับผมก็ได้ไปทำถนนนะครับแล้วก็เราเสียขาที่7ที่บริเวณนั้นด้วยตรงระหว่างห้วยพื้นที่ภูมิศาสตร์นะครับฝั่งขวาจะเป็นภูมะเขือฝั่งซ้ายจะเป็นเขาพระวิหารมันเป็นลำห้วยนะครับซึ่งตามแผนที่เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีห้วยแม่น้ำนะครับห้วยตามาเรียเนี่ยไหลผ่านแล้วก็ไปออกเขมรได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้เขมรเข้ามาประเด็นนี้ผมก็อยากเสนอให้ทางกรมชลประทานไปสร้างเขื่อนเลยนะครับไปสร้างเขื่อนเลยเพราะว่าเขมรมันต่ำอยู่แล้วมันก็น้ำมันจะท่วมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาไม่ได้เองอันตอนแรกที่ผมคิดตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นสสนะครับว่าเราจะหางบประมาณตรงไหนไปทำตรงนั้นน่ะให้เขมรไม่เข้ามาเพราะมันเป็นช่องเขาระหว่าง2ช่องเขาเนี่ยครับในภาพจะเป็นที่เสียขาที่7บริเวณนั้นเลยถนนอันนี้เป็นถนนที่หลวงตาเยื้อนท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระโสพลวินะครับท่านวัดเขาสารามอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เนี่ยไปทำถนนแล้วก็มีภาคส่วนเอกชนอีกเยอะแยะมากมายผมก็มีส่วนหนึ่งในการที่จะได้ไปทำตรงนี้ก็เลยรู้จักทหารตรงนั้นดีก็เลยได้รับการแจ้งมาแล้วก็เข้าใจในฐานะที่ผมก็เป็นคนพื้นที่เนาะการที่ผมมาโพสต์เมื่อวานเนี่ยจุดประสงค์ของผมไม่ใช่ทำให้คนตระหนกตกใจนะครับแต่ว่าคนที่ตาม Facebook ผมเนี่ยนะครับเขาจะมีความตระหนักแต่ไม่ตระหนกอยู่แล้วเพราะด้วยความที่1มีความเคยชินดี2เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบถุงปุ๋ยอยู่แล้วแต่ว่าวันไหนที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกให้อพยพก็อพยพแต่จุดมุ่งหมายในการที่ผมออกมาสื่อสารเหมือนที่พี่เทพไทยวิเคราะห์เลยถูกต้องครับเพราะผมอยากจะให้รู้ว่าสิ่งที่ท่านนายกอนุทินแล้วก็นายกคุณมาเน็ตนะครับไปจับมือโดยที่เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่ประธานอาเซียนไปจับมือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามในที่ผมหน้าแนวเนี่ยอันนี้เขาจับมือกันไม่ได้เป็นไปตามในสิ่งที่การที่ผมโพสต์ผมสื่อสารทั้งที่ผมก็รู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหลายครั้งที่เขามายั่วยุแต่ผมไม่เคยโพสต์เพราะผมกลัวคนจะตระหนกตกใจแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยทุกคนจะตาม Facebook ผมอยู่แล้วในการที่ผมจะบอกชาวบ้านว่าจะอพยพแบบไหนอย่างไรหรือไม่หรือต้องอพยพหรือเปล่านะครับทุกคนรู้อยู่แล้วแต่การที่ผมจะออกมาสื่อสารเพื่อที่จะให้รู้ว่าการกระทำสวนทางกับคำว่าสันติภาพมากนะครับมีหลายพื้นที่ที่เข้ามายั่วยุแล้วทางโฆษกกองทัพบกท่านพลโทวินไทยนะครับพันโทวินไทยก็มาบอกว่ามีแบบนี้อีกหลายครั้งในการที่เขายิงเช็คแนว11 นัดนะครับท่านก็ออกมายอมรับก็
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ต้องขอบคุณกองทัพว่าอย่างน้อยก็ยังออกมายอมรับว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้น เอาเรื่องจริงออกมาเราจะได้รู้ ใช่ว่าเนี่ยพลท่านวินไทยก็ออกมาบอกเองว่า โอเค หลายครั้งที่เขาทำแบบนี้ ฮะ แล้วยั่วยุแล้วสื่อก็ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยท่านพูดนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในฐานะผมเป็นคนชายแดน โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสู้ผมต้องพักนิดเดียวฮะสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังมีประเด็นนะช่างบิ๊กบุรีรัมย์เขาบอกคนเนี้ยเป็นผู้ที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ชายแดน รับเหมาทำถนนและปรับปรุงฐานปฏิบัติการของทหารไทย ปรากฏว่าเขามีคลิปฮะมีภาพ Night Vision ก็คือกลางคืนนี่ Night Vision แบบนี้คุณผู้ชมครับ ภาพที่เป็นจุดๆๆๆขาวๆนี่คืออะไรคุณผู้ชม เดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อ เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยกำลังวิ่งไปที่พระวิหารอ้าววิ่งไปทำอะไรที่พระวิหาร พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ชาวอังกฤษนายเควินเดี๋ยวผมอยากจะสื่อสารกับเควินเหลือเกินนะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kids สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับคุณกังฟูนะฮะสสบัญชีรายชื่อนะครับของพรรคไทยรวมพลังนะครับแล้วก็คุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับนักวิเคราะห์การเมืองคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฝั่งทางด้านของกัมพูชานะครับตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มความเข้มข้นในการที่จะยั่วยุเราแล้วก็เริ่มการปล่อยเฟกนิวส์นะฮะมาเป็นลำดับและบรรยากาศภาพเก่าๆเมื่อปีที่แล้วเริ่มกลับมาแล้วนะฮะคุณกังฟูครับพลโทมาลีโสเจียตาหลังจากหายหน้าหายตาไปนานตอนนี้ก็ออกมานะครับออกมาแล้วก็มาสร้างเฟกนิวส์กันต่อนะฮะถึงแม้เขาก็จะบอกว่าเราเป็นเฟกนิวส์แต่เขาเอาเฟกนิวส์เอาข่าวนี้ขึ้นมาเล่าเพื่อที่จะยืนยันไปกลับไปนะครับว่าคุณเฟกนิวส์มันไม่ใช่เรานะครับ M79 มีการยิงเข้ามาจริงใช่ไหมครับโดนคุณมีข้อมูลตรงนี้ยังไงกังฟูนิดเดียวสั้นๆฮะก็ได้รับการรายงานจากที่หน้าแนวด้วยหลายๆทหารหลายๆนายที่เป็นทหารตัวเล็กตัวน้อยนะครับที่เขาอยู่ที่ฐานเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมก็มีความคุ้นเคยกันดีไปส่งเสบียงไปทำถนนให้นะครับไปทำบังเกอร์ให้ก็ในสิ่งหนึ่งที่ผมทราบเนี่ยเจตนารมณ์ของผมเพื่อที่จะให้สังคมได้รับรู้ว่าไอการกระทำมันสวนทางกับคำพูดว่าสันติภาพมันห่างไกลกันยิงมาจริงใช่ไหมครับผมก็ให้กองทัพมาเฉลยเลยครับว่ายิงด้วยอะไรแต่ยิงจริงๆกองทัพเขาออกมายอมรับแล้วว่ายิงจริงถูกไหมครับเป็นเสียงคล้ายระเบิดก็คือระเบิดนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นระเบิดชนิดไหนผมก็ไม่อยากจะเสียมารยาทกองทัพให้กองทัพ
ออกมาชี้แจงเป็นคนบอกว่าเป็นระเบิดชนิดไหนนะครับผมก็เชื่อว่าการยิงเข้ามาแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะไม่ใช่ผิดวินัย มันก็เป็นการที่ยิงเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่จะให้อุณหภูมิทางชายแดนเป็นแบบนี้อย่าลืมนะครับพี่ทินทุกครั้งที่มีการสู้รบเนี่ยเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจากเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดรอบที่ 3ก็เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าวถ้าหากว่าเขารุกรานมาเราก็ต้องตอบโต้ก็ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ว่าความเห็นของผมเนี่ยนะเรื่องนี้เนี่ยมันโอเคเรารบมารอบที่2แล้วเรารอบที่3เราก็ดูสภาพมันก็แย่เต็มทนอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เขาเรียกว่ามันก็กวนอวัยวะเบื้องล่างของเรามากไงก็เหมือนกับกรวดในรองเท้าอ่ะคือยิงจริงก็ไม่เอาสักทีหนึ่งก็รำคาญอยู่แค่นั้นเจ็บก็ไม่เจ็บแต่มันรำคาญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากจะให้ทำแบบรัฐบาลตอนที่ผมเป็นสสตอนนั้นนะปี54มึง5354ครับ54เนี่ยแบบเนี้ยรัฐมนตรีต่างประเทศกสิทธิ์พิรมบินไปเลยถามเลยคุณจะเอายังไงไม่ตกลงฟาดเลยแล้วก็มาเจรจาอีกอันนี้ก็เหมือนกันผมว่าวันนี้เนี่ยนะนัดทั้งอุนเซนกับอุนมาเนตคือประเทศนี้คุยกับ2ตัวเนี้ยโทษทีขอโทษก็ดูอยู่รายการนี้นะ2คนเนี้ยจะเอายังไงจะรบกับมาก็ว่ากันมาเราจะจับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเราจะเอาแบบนี้ไงเราจะค่อยๆไงอย่าง MOU 44ไม่ใช่เราก็ใช้อังคลอสใช่ไหม MOU 43เดี๋ยวก็มาว่ากันสิก็ไม่เป็นไรเนี่ยไอ้ที่คุณมารุกรานมาเตรียมกำลังอยู่ประชิดชายแดนแล้วคุณมายิงM79 ใส่ค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ยคุณมาลีโสเจตาก็บอกเฟกนิวไม่มีก็ไม่ต้องคุยกับเจมาลีคุยกับอุนเซนคือเขารู้อยู่แล้วตรงๆเลยตรงๆคุณจะเอายังไงถ้าไม่จบลุยคือเขาเรียกเหมือนกับฝีคุณยายมันกลัดหนองอยู่รำคาญถ้ามันแตกแล้วมันได้หายกันไปเลยมันไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชมครับวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้กัมพูชาพาคณะ AOT จากฟิลิปปินส์ขึ้นไปสำรวจปราสาทพระวิหารในช่วงกลางวันพอเริ่มตกเย็นทหารเขมรก็เริ่มวางกับดักก็คือยิงยั่วยุไปที่ทหารไทยก่อนให้ทหารไทยยิงตอบโต้ต่อหน้าคณะผู้สังเกตการที่ยังพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เป็นการสร้างการละครเพื่อฟ้องผู้สังเกตการ AOT เนี่ยบอกนี่ไงไทยแล้วก็ให้ตัวเองเป็นเหยื่อเราเป็นเหยื่อไทยลุกลานเรียกคะแนนสงสารจากสังคมโลกเขาเล่นเกมนี้ก็แบบนี้อยู่แล้วคือไทยกับกัมพูชานะไม่ว่าอะไรที่เขาพยายามลากเข้าสู่ประชาคมโลกเนี่ยหนึ่งนะฝรั่งเศสลูกพี่มันอยู่แล้วเข้าข้างเขาอยู่แล้วสองประเทศต่างๆในประชาคมโลกเนี่ยนะโดยความรู้สึกแล้วเนี่ยเขาสงสารกัมพูชาเราเป็นประเทศเล็กไงเราเป็นประเทศใหญ่แล้วก็มันก็มีพวกอยู่ใช่ไหมคือคุณก็เห็นเนี่ยคุณมาเน็ตมันนักเรียนนอกเนี่ยเวทปอยใช่ไหมมันก็เดินสายคุณสังเกตดูไปเจรจาไปฟ้องคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยไงแล้วของเรามันสุภาพบุรุษเราก็เฉยอย่างเงี้ยเขาก็รับข้อมูลฝ่ายเดียวไงเพราะฉะนั้นเขาต้องการสร้างภาพที่เขาเห็นเนี่ยพอสร้างภาพปั๊บแล้วของเขาทันทีนะถ้าพอมีเรื่องปั๊บเนี่ยนะไปแล้วโน่นเหมือนกับทำไว้ล่วงหน้าโดยซ้ำไปนะหนังสือร้องทุกข์หนังสือร้องเรียนนะไปแล้วไปถึงแล้วเนี่ยของเราในสุภาพบุรุษต้องประชุมก่อนต้องประท้วงต้องประนีประนอมหลายปละของเราเนี่ยกว่าจะเสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยได้ใจมันก็ทำแบบนี้แหละยิ่งคณะ AOT มาแบบนี้ปั๊บเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยโชว์ให้เห็นเลย AOT มาปั๊บจัดให้เลยไงเห็นกับตาโอ้โหเห็นด้วยตาเนี่ยอย่างนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขากังวลขนาดไหนฮะคุณกังฟูเกี่ยวกับเรื่องของการรบรอบที่3ที่อาจจะมีการเกิดขึ้นเขากังวลไหมครับก็อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบถุงปุ๋ยเตรียมไว้อยู่แล้วจะบอกว่าเขาตระหนกไหมเขาตระหนักมากกว่าเขาก็เตรียมพร้อมนะครับก็ดูข่าวสารบ้านเมืองติดตามรายวันแต่เขาก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนรอบแรกที่ตกใจแล้วมันไม่ทันจริงๆตอนนั้นแค่ 3-4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เขาก็จะประเมินเป็นรายวันแล้วเขาก็จะรู้แต่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเบื้องต้นเลยก็คือเวลามันมีความตึงเครียดขึ้นมาเนี่ยตลาดสดก็จะเงียบนิดนึงนะครับของที่ขายก็จะอาจจะต้องเตรียมมาน้อยลงอะไรแบบนี้ครับในสถานการณ์ที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็พวกเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ต้องเข้าสวนเข้าไร่เข้านาก็ต้องเตรียมตัวยังมีความกังวลอยู่แต่ว่าถามว่าเขาจะไปตื่นเต้นเหมือนรอบแรกไหมเขาชินแล้วเพราะเขาเข้าใจแล้วว่ากัมพูชาทุกครั้งก็จะใช้ไม้ตายนี้อย่างตัวอย่างใช่ครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นที่ AOT ที่ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นอันเดียวที่เขาต้องการที่จะสู้ว่าเขามีความชอบธรรมในปราสาทตรงนั้นแล้วก็เราก็ทำลายปราสาทโบราณสถานยูเนสโกได้ครับคุณผู้ชมสแกน QR Code ตอนนี้ฮะไปที่เทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงครับจริงๆผมอยากจะให้ฟังเสียงของท่านกำนันตำบลเสาธงชัยหน่อยนะครับว่า
ความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างไร ฟังจากคนในพื้นที่แบบจริงๆนะครับอีกเสียงหนึ่งนะครับว่ามาดูว่าเขารู้สึกยังไงนะครับข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ชาวอังกฤษที่สนับสนุนกัมพูชาที่ทำคลิปที่เราเปิดไปเมื่อวานเนี่ยที่เขาอ้างว่าเนี่ยเขาปุ๊บอยู่แล้วก็ปึ้งมีเสียงปืนแล้วก็บอกเฮ้ยปรากฏว่าตอนนี้มันมีภาพออกมาว่าเขามากระฐานกัมพูชาตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคือยังไงเรื่องราวเป็นยังไงและยังมีประเด็นเกาหลีใต้แบนไทยแบนจังหวัดเนี่ย4 จังหวัดใช่ไหมฮะเอาแหละคุณผู้ชมต่อกันในออนไลน์มาวิเคราะห์กันต่อออนไลน์ขอบคุณทั้งสองท่านในยินดีครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์โทรไปทิ้งครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือน เลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่ใช่ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านพูดเสียงตามสายไปเลย ให้ทุกคนเปิด YouTube ดูเลย เขตเลือกตั้งที่ 9 ที่ 10 เขตเลือกตั้งที่ 9 ที่ 10 ของกังฟู ครับ เพราะฉะนั้นก็รีบเข้ามาดูเลยกังฟูออกทีวีแล้ว ออกออนไลน์ด้วยนะของผมไม่ต้องห่วงแม่ยกดูอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แกงน้ำหมากกระจายแกงน้ำหมากกระจายดูนะครับจริงเหรอไอ้ย่ารีบกันมารอทินอยู่ ไปกับทินนะดิไปห้องน้ำกับทินนะดิเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับนี่5,000แล้วนี่เห็นไหม5,200แล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมมาเลยมารีบมาขึ้นมาเรื่อยๆครับสวัสดีครับทุกท่านครับทุกท่านที่ดูอยู่ชมอยู่แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ข้างๆยังไม่ได้เปิดก็กดเปิดให้เยอะๆยอดจะได้สูงขึ้นมาแล้ว 8,000 ยังมาเมื่อกี้8,000วูบเดียวหายไปเหลือ 51ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นรองเท้าของคุณเทพไทยเสนพงศ์นิดนึงนะฮะ ไอ้โทษแท้นี่รองเท้าหรือเรือครับพี่ไม่เผื่อไปรบกับกัมพูชาจะได้โดนระเบิด อ้าวพร้อมไหมครับ5 4 3 2กลับมาครับคุณผู้ชม ถูกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะฮะยังอยู่กับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับและสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรวมพลังนะคุณวัศวัฒน์พวงพรศรีหรือคุณกังฟูคุณผู้ชมครับโหวตให้เราหน่อยได้ไหมฮะเราถามท่านว่าคุณคิดว่าจะมีการรอบ3หรือไม่ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับกับสถานการณ์ณวันนี้ที่ดูว่ามันจะเพิ่มความตึงเครียดในหลายๆมิติเป็นระดับลำดับมานะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่เขาเช็คแฮนด์กันที่ฟิลิปปินส์ไอการเช็คแฮนด์มันก็คือแค่หน้าฉากหรือเปล่าคุณกังฟูอยากจะสะท้อนไปถึงทุกท่านเพราะว่าไอเช็คแฮนด์บอกว่าจะเริ่มเข้าสู่สันติภาพแต่ความเป็นจริงคนในพื้นที่ยังต้องมานั่งกังวลคนในพื้นที่ยังต้องเอาเสื้อผ้าใส่กระสอบใช่ไหมฮะรอวันที่จะมีสั่งการว่าอพยพปึ้งอพยพเพราะอะไรเพราะว่ากัมพูชาก็สร้างสถานการณ์ยั่วยุเรามาตลอดแล้วมาบอกว่าเราเป็นเฟกนิวส์เวลาเรารายงานเรื่องจริงคนที่ทำเฟกนิวส์ก็คือมาลีโสเจียตาที่ออกมาตอนนี้เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมมีความคุ้นเคยกับมาลีโสเจียตาดีเพราะก่อนหน้านี้เราก็ทำข่าวแล้วก็ตอบโต้กับเขาเยอะเหมือนกันนะครับคุณเทพไทยเอาอย่างนี้
คนในพื้นที่ดีกว่านะครับมาฟังกำนันตำบลเสาธงชัยกันหน่อยคุณวีรยุทธ์ดวงแก้วนะครับมาตอบนะฮะว่าความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างไรฟังครับ ชาวบ้านตามแนวชายแดนก็อยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับให้พิเคราะห์ดูว่ามันสถานการณ์ที่จะยั่วยุกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นนะครับไม่น่าจะให้มันเกิดขึ้นเพราะทางคนชายแดนเองก็วิตกกังวลจะทำอะไรก็ทำและให้จบเพื่อทุกคนจะได้ทำมาหากินได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจบ้านใหญ่แต่สนั่นทำอะไรก็ทำเอาให้จบคุณเทพไทยเนี่ยทำอะไรก็ทำเอาให้จบเหมือนที่คุณเทพไทยบอกเลยเอาให้จบคือชาวบ้านก็มีความรู้สึกอะทำอะไรก็ให้เหมือนเสด็จน้ำก็เหมือนอะไรเหมือนเราฉี่ไม่สุดอะต่อมลูกหมากโตอะทำไมพวกฉี่ไม่สุดเนี่ยคุณปัสสาวะคุณจริงอะพอเข้าออนไลน์ปุ๊บนี่คุณสามารถปล่อยฟรีโฟลว์ได้เลยนะไม่คือถ้าหากว่าคุณคือผมเห็นน่ะพวกต่อมลูกหมากโตแล้วฉี่ไม่สุดพอฉี่ไม่สุดมันรำคาญไงเดี๋ยวมันเล็ดบ้างเดี๋ยวมันรั่วบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะน่าเบื่อเคยมีอาการอย่างนั้นเหรอฮะไม่ผมยังไม่มีไงผมแต่ว่าผมศึกษามาว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันกระปิบกระปรอยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันอาการของกัมพูชาเนี่ยนะเหมือนกับคนต่อมลูกหมากโตก็คือว่าไม่เสด็จน้ำเสียทีผมเนี่ยพูดตั้งหลายครั้งแล้วฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยผมพูดตั้งหลายครั้งแล้วเอาระยะยาวอย่าเอาระยะสั้นเอาระยะยาวเลยแม้ว่ารายการนี้นะคุณเซนดูอยู่ผมรู้อยู่แล้วติดรายการคุณวันก่อนแคปรายการคุณไปอ้างอิงจริงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดการต้องแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชาเลยนั่นก็คือว่าคุณทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณล้มระบอบคุณเซนได้นะเอาอย่างนี้มีหลายคนก็บอกว่านักวิชาบางท่านนะนักวิชาการบางท่านบอกว่าให้เราเป็นสุภาพบุรุษเราจะไม่ไปเล่นเกมแบบเด็กๆแบบนี้เขาก็ปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ไปแหละแต่เราเล่นเกมใหญ่เราเป็นเกมสุภาพบุรุษที่นิ่งสุขุมแล้วเราก็ใช้กลไกที่มันควรจะใช้คือมันไม่จริงหรอกคุณกัมพูชาเนี่ยนะถ้าคุณไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยนะประเทศไทยอุปถัมภ์มันมาโดยตลอดตอนรบ3 ฝ่ายเนี่ยตอนรบ3 ฝ่ายคุณไปถามพลเอกชวลิตยงใจยุทธดูดิเราช่วยเขาไหมครับเขาตั้งประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยอาจารย์จากจุฬาเนี่ยไปเขียนให้แล้วก็สโลแกนเนี่ยนะเหมือนกับเราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกันเราช่วยมันมาตลอดสถาบันพระมหากษัตริย์เขาเราก็สถาปนาให้ครับแต่ว่าช่วงหลังเราวางมือไงฮุนเซนมันอยู่40 ปีมันใหญ่เกินไงเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงระยะยาวผมว่ามันต้องจัดการคนอื่นขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะคุยดีกว่าฮุนเซนน่ะคุณเทียบไทยมองอย่างเดียวว่าถ้าระบอบฮุนเซนยังอยู่มันก็ไม่มีวันจะจบก็มันจะเป็นแบบเนี้ยเพราะเนี่ยปีหน้ามันจะเลือกตั้งแล้วไงเห็นไหมพอมันจะเลือกตั้งมันก็หาเสียงไงลูกมันคะแนนนิยมตกไงฮุนมาเน็ตมันทำอะไรเป็นล่ะใช่ไหมมันก็กระเตงลูกไงเป็นนั่งร้านในลูกไงเป็นแบกอัพให้ลูกไงพอสุดท้ายมันก็สร้างสถานการณ์ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วมันปลุกกระแสให้คนกัมพูชาเกลียดคนไทยเกลียดไอ้พวกเสียมเนี่ยนะพอใกล้เลือกตั้งปั๊บมันก็ปลุกกระแสปั่นอีกแล้วคนเกลียดเสียมแล้วชอบมันแล้วก็เลือกมันอีกมันได้อีกนี่แหละคือปัญหาของมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอยู่คือตอนนี้คือสร้างกระแสนิยมให้ตัวเองเพราะตัวกระแสนิยมตัวเองตกอยู่แล้วโดยใช้ไทยเป็นเครื่องมือในการสร้างกระแสให้เขาใช่ไหมฮะถ้าจะสรุปอย่างนี้ใช่คุณกังฟูครับอย่างท่านกำนันก็บอกนะครับเอาจะทำอะไรก็ทำแต่ขอให้มันจบความหมายคือชาวบ้านก็โอเคก็กังวลแหละแต่สุดท้ายก็รู้แหละว่ามันเราโดนยั่วยุอย่างนี้งั้นก็เอาให้จบครับก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ยั่วยุเนี่ยนะครับมันมีมาตลอดแต่ว่ามันมีเยอะใช่ไหมผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมอยากจะพูดมากเลยแต่ว่าจนกระทั่งอย่างเมื่อวานนี้ผมโพสต์เนี่ยคือมันเหลืออดแล้วเพราะว่ายิ่งไปเห็นภาพที่ไปจับมือเนี่ยไม่ใช่แต่ผมคนเดียวที่รู้สึกบาดหัวใจนะครับคนชายแดนทุกคนรู้สึกบาดใจเหมือนกันว่ามันอพยพไปอยู่ศูนย์อพยพ2 รอบนึงเกือบเดือนนะครับแล้วก็บางคนก็สูญเสียสมาชิกอันเป็นที่รักนะครับการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องนึกถึงขาที่1ที่เสียไปที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและขาที่13ที่เสียที่ช่องระยีอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศพทหารนะครับตั้งแต่วีรบุรุษตั้งแต่รายที่1ถึง43มันเป็นอะไรที่เป็นฝันร้ายของคนชายแดนที่มันไม่มีวันลืมได้และยังแถมมีชาวบ้านด้วยนะประชาชนที่เสียชีวิตจากเยอะใช่ครับแล้วมันก็เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่ได้หยุดเราสื่อเนี่ยไม่ได้หายไปช่วงนึง
ด้วยความที่มีการตั้งรัฐบาลก็ดีอะไรก็ดีนะครับแล้วก็ประเด็นสงครามตะวันออกกลางด้วยทำให้เราอาจจะลืมไปแต่ผมจะบอกว่ามันมีมาตลอดมันเข้ามาทุกวันนะครับเขาไม่ได้หยุดเขามีการเคลื่อนไหวการที่จะเข้ามาในบริเวณที่เป็นพื้นที่ของเขาแต่ติดชายแดนของเราตอนแรกก็จะเอารถซาเล้งรถ3 ล้อเข้ามาก่อนหลังจากนั้นก็จะเอารถทหารเข้ามาเอาอะไรเข้ามาคือเขามีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเขาพยายามจะเข้ามาที่ใกล้เส้นเขตแดนของเขาที่เขามองว่าเขาอยู่1 ต่อ 2 แสนเขาพยายามจะมาประชิดตรงนี้นะครับในเส้นเขตแดนตรงนี้ก็ทำให้มีการยั่วยุเป็นธรรมดาครับแล้วทหารไทยก็ต้องยอมรับว่าข้อเท็จจริงเราต้องเอามาคุยกันก่อนว่ามีการสับเปลี่ยนกำลังนะครับเอาท่านนี้ไปอยู่ตรงนี้เอาท่านนี้ไปอยู่ตรงนี้เปลี่ยนกำลังกันแต่บางท่านเนี่ยอยู่มาเป็น10 ปีแล้วท่านรู้ทั้งภูมิศาสตร์รู้ทั้งอะไรที่ผมออกมาพูดเนี่ยบอกว่าให้ทำกำแพงให้ทำกำแพงให้ทำกำแพงความหมายของผมไม่ได้บอกว่าให้ทำไปเลย1,000 กิโลไม่ใช่ทำในพื้นที่ที่เป็นที่ราบก่อนเช่นซำแต่อำเภอกันทะลักนะครับตำบลเสาธงชัยที่ท่านกำนันเมื่อสักครู่นะครับท่านกำนันวีรชัยเนี่ยท่านก็อยู่ตรงนั้นนะครับหมู่บ้านของท่านวีรยุทธ์นะครับโดนระเบิดบ้านเดียวเนี่ย40 ลูกเลยนะครับชุดเดียว BM21 เนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะไม่อยู่แล้วท่านกำนันก็อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบังเกอร์เนี่ยผมก็ได้เอาน้ำอะไรไปให้ท่านก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วท่านก็ออกไปดูทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังอยู่แต่นะครับเขาก็เข้ามาในบริเวณที่เป็นซำแต่แล้วเราจะทำยังไงทำรั้วเพราะมันเป็นพื้นที่ราบเอาอย่างนี้ครับเขาไม่หยุดที่จะ ใช่ พยายามจะประชิดมาเรื่อยๆหาทางเข้ามายั่วยุมาเป็นระยะเพียงแต่มันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นถูกต้องไหมครับมันไม่ได้มีข่าวอย่างที่ทางท่านโฆษกกองทัพบอกเลยว่าเขามาทุกวันมาตลอดมาร วมถึงภาพนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าช่างบิ๊กบุรีรัมย์ซึ่งเป็นผู้ที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ชายแดนนะครับรับเหมาทำถนนแล้วก็ปรับปรุงฐานปฏิบัติการของทหารไทยนะคุณเทพไทยไปดูนี่ภาพนี้เขาบอกว่าเป็นภาพของขบวนรถซึ่งเป็นขบวนรถเขมรฮะประมาณ10 กว่าคันเกือบ20 คันเนี่ยมันเปิดไฟเงี้ยแล้ววิ่งไปที่พระวิหารกลางคืนเหรอกลางคืนฮะเป็น Night Vision เป็นภาพจากกล้อง Night Vision แล้วก็บรรยายภาพแบบนี้ครับบอกว่าตรวจพบขบวนรถเขมรประมาณ 15-20 คันวิ่งไปอย่างพระวิหารครับนี่แบบนี้ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณกังฟูพูดเขาก็ไม่หยุดที่จะเติมเขาก็ไม่หยุดที่จะมีความเคลื่อนไหวตลอดชายแดนทั้งหมดฉากหน้าก็ทำเป็นบอกจับมือโอเคจะหาทางสันติภาพจะหาวิธีการประนีประนอมหาทางออกร่วมกันกับไทยแต่ในเวลาเดียวกันก็มีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาใช่ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารมาเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะไปเจรจาสันติภาพที่ฟิลิปปินส์แล้วว่าเขาเข้ามาเพราะผมไปทำถนนที่จุดยุทธศาสตร์ต่างๆที่เป็นพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็เจอก็ไม่ยอมให้ทำว่าอย่าทำนะเอาแมคโครออกไปไม่งั้นเราจะยึดแมคโครคุณคือเราอยู่หน้างานแต่บางสิ่งบางอย่างผมก็ให้เกียรติทางกองทัพผมก็พยายามที่จะประนีประนอมพยายามเป็นสุภาพบุรุษเพราะผมอยากจะทำเส้นทางให้มันเสร็จเพราะว่าพี่ทินอย่าลืมนะครับว่าระยะทางน่ะมันยาวมากบางครั้งเนี่ยมีการกระทบกระทั่งนิดนึงผมก็จะพยายามจะไม่ได้ไปสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียเพราะอยากจะทำให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยพูดทีเดียวอย่างการวางคอนเทนเนอร์เป็นต้นผมอยากวางคอนเทนเนอร์ที่ซำแต่มากเพราะมันเป็นที่ราบอย่างที่พี่การจอมพลังไปทำที่สระแก้วผมก็อยากจะทำตรงบริเวณนั้นเหมือนกันเพราะว่าสงสารทหารน่ะเขามาแล้วเขาไม่รู้แบบเขามาอยู่อย่างเงี้ยแล้วการที่เป็นพื้นที่โล่งซำแต่เนี่ยเป็นที่ราบแล้วก็สูงกว่าเรานิดนึงเหมือนที่เวลาพัดกอล์ฟอะครับมันจะสูงเนินขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยเราก็อยากจะหาคอนเทนเนอร์ไม่ใช่ว่าต้องไปทำตลอดแนวแล้วอาจจะบางจุดเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเขาทหารเนี่ยรู้สึกปลอดภัยขึ้นซำแต่นะครับบริเวณตรงนั้นหรือบริเวณทัพภาค2อื่นๆเนี่ยการที่ไปลบให้ได้กลับคืนมาเนี่ยว่ายากแล้วแต่การที่จะรักษาให้มันอยู่กับเราตลอดไปเนี่ยว่ายากกว่าผมก็อยากจะทำให้มันเสร็จก่อนแล้วผมค่อยออกมาพูดเพราะผมพูดไปตลอดว่าผมไม่ได้มาเกาะกระแสสำหรับการมาเป็นสสแล้วบอกเอากระแสรักชาติมาได้ความนิยมตัวเองเพราะว่าผมได้บัญชีรายชื่อแค่คนเดียวผมไม่ได้มีกระแสอะไรเลยผมมีบัญชีรายชื่อแค่คนเดียวแค่คนเดียวผมไม่ได้ไปหวังตรงนี้แต่ผมอยากจะทำให้ไงชายแดนให้มันอยู่ยั้งยืนยงแล้วมันปลอดภัยจริงๆเพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะให้มันเบ็ดเสร็จไม่ใช่ว่ากระแสรักชาติมากระแสรักชาติมามีแค่วัน2 วันหรือมาตอนใกล้ๆเลือกตั้งไม่ได้นะครับสำหรับการกระทำภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นมูลนิธิหรือองค์กรนะครับที่มาช่วยมูลนิธิการกุศลต่างๆเนี่ยมาช่วยเป็นกำลังหลักในการที่จะมาช่วยเราพระสงฆ์ของพระเจ้าต่างๆนะครับก็ดูจากการกระทำเราก็ขอบคุณเราไม่ลืมแต่สำหรับนักการเมืองเองนะครับความรู้สึกรักชาติเนี่ยมันก็ต้องมีมาตั้งนานแล้วมันต้องมีตลอดไม่ใช่จะมีมาตอนใกล้ๆเลือกตั้งพอหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วคุณก็อย่าลืมเขาคนที่เป็นเสียงจากชายแดนจริงๆนี่
อดีต ครับ นักการเมืองเขาจะรู้ ไม่ ดีว่านักการเมือง ครับ คิดอะไรยังไง ว่า ไม่ รักชาติเราต้องรักให้จริงๆ เสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลาย อย่ารับกระปริดกระปลอย เออ ใช่ไหมอย่ารักแบบกระปริดกระปลอย แต่เอาอย่างนี้สถานการณ์แบบนี้ทั้งที่เรารู้ว่ามีความเคลื่อนไหว ผมเชื่อว่าทหารก็รู้ ผมเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐหรือผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่มีอำนาจต้องรู้ว่ามันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้จากฝั่งกัมพูชา เราควรทำยังไง คือน อกเหนือจากการที่เราจะไปลุยโอเค ไปคุยกับ โอเค คุณเสร็จแล้วตกลงจะเอายังไง โอเค อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า แต่ตอนเนี้ยเราควรจะทำยังไง คือให้สบายให้ชาวบ้านสบายใจนี่ผมฟังจากชาวบ้านนะไม่ได้ฟังจากกังฟูก็โอเคอะแต่ว่าผมฟังจากชาวบ้านที่ทวงเนี่ยก็คือเขาทวงเรื่องรั้วผมเห็นชาวบ้านพูดว่าเมื่อไหร่จะสร้างรั้วทีเห็นคุณอนุทินมาพูดหาเสียงตอนหาเสียง ตอนนี้เริ่มสร้างแล้วในจันทบุรีนี่ไงเริ่มสร้าง คือเอาอย่างนี้อะผมก็เข้าใจว่า 700-800 กิโลเนี่ยนะมันก็อาจจะยาวอาจจะสร้างไม่เสร็จ ครับ แต่ว่าผมเสนอแบบชาวบ้านเนี่ยนะก็คือว่าเอาละอันไหนที่เป็นที่ล่อแหลมสุ่มเสี่ยงก็ทำรั้วถาวรขึ้นมาเลยนะไอ้ไหนที่มันอยู่หน้าผาไม่ต้องทำรั้วหน้าผาก็เอารั้วลวดไอ้ ลวดหนาม น้ำวางให้หมดเลยเพราะมันอยู่หน้าผาไงคุณก็วางลงไปก่อน เวลามีตังก็ไปทำอันไหนนะที่มันมีแหล่งน้ำแหล่งไหนเนี่ยขุดคลองเลย ครับ ขุดคลองเป็นเขตบริเวณไปเลยทำเป็นคลองได้น้ำด้วยได้ระบบชนประทานด้วยทำเลย ครับ เอาอย่างเงี้ยผมว่า 800 เมตรเนี่ยวางแผนเลย คุณอนุทินไปรับปากเขาแล้วนะวางแผนว่าไอ้ตรงนี้ทำเป็นรั้วคอนกรีตแบบนี้นะอันนี้ก็คือรั้วลวดหนามอันนี้ขุดคลองคือไม่จำเป็นว่าต้องทำรั้วแบบนี้ตลอด 800 กิโลนี่ แล้วรั้วแบบนี้โอเคไหมอะคุณกังฟู คือ โ ผม ไห มองว่าโอเคหรือไม่โอเคอย่างน้อยมันก็จะได้รู้ว่าอันนี้บ้านเขาอันนี้บ้านเรา โอเค มันก็จะได้รู้ว่า เพราะฉะนั้น ป็แบบนี้ อ่ะ แต่ว่าผมเสริมนิดนึงของประเทศไทยถูกต้องครับหลักการแต่ว่าไอ้ที่เป็นจุดสูงข่มเนี่ยนะครับเอาลวดหนามไปวางยังไม่พอ ผมมองว่าถ้าเอาลวดหนามไปวางขโมยไปขายได้อีก กลางคืนขับเข้ามาขโมยขายได้เหมือนเดิมโอ้โหไม่ต้องห่วงไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเอาหมู่บ้านทหารที่จัดสรรที่ดินทำกินให้กับทหารผ่านศึกทหารพรานคือเขมรทำยังไงทหารเขมรทำยังไงเราทำแบบนั้น โอเค จัดสรรที่ดินทำกินให้เขาเลยให้เขาไป คือเอาอย่างซัมแตอย่างเงี้ยที่เรายึดได้แล้วเนี่ยนะครับ คือผมเนี่ยนะคือผมก็เสนอมาก่อนนี้แล้วนะ เพียงว่าผมบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า คือพอเราไปรุกเขาเรียกไม่ใช่รุกเราไปยึดคลองได้ของมันมานะแล้วเรากลับพอถอยกลับ มันก็เข้ามายึดเรากลับอีก ผมก็เลยบอกว่าคุณตั้งกองค่ายทหารย่อยๆไปเลยขยับค่ายทหารไม่ต้องอยู่ในกลางเมืองแล้วตอนนี้ค่ายทหารอยู่ในตัวเมืองหมดทุกแห่งทุกจังหวัดแหละไปไว้ชายแดนได้หมดเลยไหนๆนะไปไว้ชายแดนวางเลย แล้วก็ประสานกับไอ้กรมอุทยานเพราะบ้านเราเนี่ยกรมอุทยานไม่ยอมนะแต่ว่าถ้าเขมรบุกเนี่ยได้ แต่ว่าชาวบ้านบุกเนี่ยมันจับเลย แต่ว่าถ้าเขมรก็ได้ทางเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาเลย จับมือกับกรมอุทยานแล้วก็ขีดแนว แล้วก็ให้ทหารเนี่ยตั้งเลยอันไหนที่ยึดได้ไปค่ายทหารเลยผมว่ามันก็ดีกว่าให้ทหารมาอยู่อย่างบุรีรัมย์ทหารมาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยแล้วคุณไปดูแล้วกันทุกแห่งไงอย่างบ้านผมจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ายวัชวุฒิอยู่กลางเมืองเลย คุณขยายเลยไอ้ที่มีอยู่ก็มีแต่ว่าไปวางกำลังมาเนี่ยเฝ้าเลย ครับ เอามันสักพักหนึ่งจนกว่าจะสร้างกำแพงเสร็จสร้างกำแพงเสร็จก็อาจจะไม่ต้องยุ่งยากแล้วเพราะว่ามันมีกำแพงแล้ว ครับนั่นก็เป็นแนวคิดนะฮะความคิดเห็นของทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ผมอยากไปที่กรณีของชาวอังกฤษนะครับที่เข้าใจว่าน่าจะสนับสนุนกัมพูชาอย่างเต็มที่เลยแหละนะครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะครับชาวอังกฤษคนนี้ชื่อว่าเควินเข้าไปทำคอนเทนต์บริเวณชายแดนคนเนี้ยฮะชายแดนช่องจอมก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น2 นัดเข้าใจว่า2 นัดนี้จากฝั่งไทยนะครับโดยเพจ Facebook ไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้โพสต์คลิปเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมหลังจากคลิปนี้ออกนะฮะมีการโพสต์คลิปเพิ่มเติมของนายเควินที่แสดงให้เห็นว่ารถกระบะของทหารกัมพูชาเป็นผู้ขับพาเควินเข้ามาอย่างบริเวณแนวรั้วลวดหนามนี่แหละครับบริเวณตลาดเก่าโอสเมดตรงข้ามด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับโดยในภาพก็จะเห็นทหารกัมพูชาเดินประกบเควินอย่างใกล้ชิดนะฮะดูแลอย่างใกล้ชิดครับนอกจากนี้ยังมีเสียงของเควินพูดขอบคุณทหารกัมพูชาที่พามาถ่ายทำวิดีโอลงโซเชียลมีเดียและขอบคุณที่ช่วยปกป้องตนเองครับซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญที่
ฝรั่งคนนี้ชาวอังกฤษคนนี้เดินหลงเข้ามา แต่เป็นความตั้งใจของฐานกัมพูชาที่พาชาวต่างชาติเข้ามาใกล้พื้นที่เปราะบาง เพื่อให้ฝ่ายไทยเนี่ยดูเป็นตัวร้ายไปเลยนะและเป็นฝ่ายที่เริ่มยิงก่อนทั้งที่ตามกฎแล้วฝ่ายไทยเรายิงเพื่อเตือนนะคุณเทพไทยคุณกังฟูถูกไหมเพื่อเตือนนะเฮ้ยเองมาทำอะไรแถวนี้อย่านะยิง2 นัดถูกต้องไหมครับเข้าใจว่าตั้งใจปล่อยมันเลยแหละเข้ามาในพื้นที่เปราะบางเพื่อที่จะถ่ายคลิปใส่ร้ายไทยใช่หรือไม่ฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ So I have come back to Osman. Fucking Do we leave? វាបាញ់តែយើងមកថតវាបាញ់តែយើងមកវាបាញ់ប្រាប់គាត់ចឹងតែយើងមកគឺដឹងថាវាបាញ់ So we go? Do we stay or go? Can we shoot? As you can see, they just fired warning shots to try and scare me off. I'm waiting to be told if I can stay or not. Coming for take a photo or video for social media. So, sir, can you find some place for yourself, teacher? Could I hear you too, man? Yes. I feel like I saw you in TikTok. I hope I'm doing a good job for you, my man. Yeah. You're doing a good job for us. Yeah. Thanks for allowing Cambodia, sir. Thank you for protecting it. Yes. Well, แล้วมันฝรั่งมันจะกลัวอะไรมากับทหารเขมร คำถามของผมคือแล้วไปทำอะไรตรงนั้นไปทำอะไรตั้งแต่ตอนแรก Kevin what are you doing over there at the border that's my question to you คุณพูดมัน why are you at the border in the first place ไปทำไมตั้งแต่ตอนแรกไปเพื่ออะไรฮะ what's your intention if you would like to get back to us Terror Digital you can get us some answers คือมันผมว่ามันจ้างฝรั่งขี้นกผมเรียกฝรั่งขี้นกนะฝรั่งใครก็ได้มาจ้างมาแล้วก็มาจัดฉากแล้วก็เผยแพร่ไปทำเป็นคลิปอย่างเงี้ยคราวนี้เนี่ยพอเขาเห็นว่าเป็นฝรั่งเขาก็ไม่รู้ในเบื้องหน้าเบื้องหลังมันคืออะไรเขาเห็นแต่ภาพที่ออกไปก็เห็นเป็นฝรั่งมารายงานฝรั่งมาสังเกตการคนก็เชื่อไงถ้าว่ากัมพูชามาทำนี้คนไม่เชื่อไงก็เลยมันน่าเชื่อถือหน่อยก็เลยไปจ้างฝรั่งขี้นกอย่างเงี้ยมาก็แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มันเราใช้คำว่าพื้นที่เปราะบางใช่ไหมคุณกังฟูก็เป็นพื้นที่ด่านครับใช่เพราะว่ามันก็จะมีฝั่งเราฝั่งเขาใช่ครับการที่เขาจะมาทำแบบนี้ให้เป็นคนพามาด้วยนะครับใช่พามาแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้พลเรือนไปไม่ได้เหมือนผมเวลาผมจะไปทำถนนยุทธวิธีก็ต้องมีทหารไปด้วยเขาก็เหมือนกันเขาก็ต้องไปเหมือนกันในพื้นที่ที่มันอยู่ในแนวตะเข็บชายแดนแล้วมันเป็นการประจันหน้าทั้งสองฝ่ายซึ่งอันนี้ก็คือการประจันหน้าทั้งสองฝ่ายกับทางกัมพูชานะครับที่พี่ถามผมว่า intention ของเขาก็ต้องฟ้องโลกครับแล้วก็ใช่ครับเราก็อยากให้รับจ้างมาแล้วก็อยากให้เห็นพวกเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วการละครการอะไรก็เอกดราม่าอยู่แล้วอันนี้มันลงทุนใช่ครับเพราะลงทุนจริงคนลงทุนฝรั่งฮุนเซนน่ะถึงแม้มันไม่รวยเท่าประเทศไทยมันก็ลงทุนก็ถึงถามว่าแล้วคุณไปที่นั่นตั้งแต่ตอนแรกทำไมคุณเป็นนักข่าวเหรอก็ไม่ใช่นะเพราะปกติเวลาเพรสลงพื้นที่ในพื้นที่เปราะบางแบบนี้เขาจะใส่อย่างน้อยจะเป็นเสื้อกั๊กที่เขียนว่า press มีหมวกมีอะไรให้มันเป็นเพรสทุกอย่างใช่ครับ but from the looks of it you're not a press มันไม่น่าจะเกี่ยวกับมีเดีย TikToker ใช่ TikToker แล้วก็ไปตรงนั้นทำไมเพื่ออะไรไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมครับพฤติกรรมของเขมรก็ไม่หยุดนะฮะคุณผู้ชมครับมารวบรวมกันหน่อยช่วงนี้เขาทำอะไรกันบ้างครับตะปูเรือใบนะคุณผู้ชมครับทหารไทยที่ลาดตระเวนบริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษคุณผู้ชมครับได้ตรวจพบทหารกัมพูชาแอบนำตะปูเรือใบหลาย10ตัวมาวางดักไว้ในเขตอนุรักษ์และเส้นทางลาดตระเวนของไทยไปชมคลิปกันหน่อยครับเนี่ยระวังดีๆเองว่ะอะไร
ผมตึ้งยินอันนึง นี่คุณอ่ะ ครับนี่ดิตัวไหนอัน นี่อันหนึงนี่คู่กัน2อันตัวน่ะ นี่ตึ้งยินตัวนี้ อ่า ซีฟผมมากันตรวจผม นี่2กลางจอเลยอ่ะ2อันคู่ดีกันนึงทั้งในวานเลยกะไม่ใช่เลยปวดตาย นี่ตะปูเรือใบนะครับ นอกจากนี้ยังไปตรวจพบนะครับว่ากัมพูชาได้นำนั่งร้านมาผูกติดกับต้นไม้สูงนะครับ เป็นการสร้างหอซุ่มยิงบนยอดไม้ครับ นี่บริเวณอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เพื่อใช้เป็นจุดซุ่มยิงที่สามารถมองเห็นได้ไกลถึงถนนเลียบชายแดนไทยเลยนะฮะเอาไปชมคลิปก่อนหน่อยนี่นั่งร้านแบบนี้ครับ ของเขมรนะครับดื้อไปแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆครับดูนี่หอซุ่มยิงของเขมรนะครับนี่สร้างขึ้นไปบนยอดไม้เลยสุดยอดเลยนะครับใช้นั่งร้านนะครับขึ้นไปนี่ทำอย่างดีเลยนะครับไว้คอยซุ่มยิงทหารไทยเรานะครับเห็นว่าจะสุดยอดมากเลยทำลอยขึ้นไปนะครับมีที่นั่งมีที่นอนมองเห็นเลยถนนสีเพชรนั่นแหละผมว่านะครับนี่คือของเขมรนะครับที่ทำขึ้นมาพวกนี้เก่งมากเลยยึดติดกับต้นไม้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณครับ มีภาคหนึ่ง ทำไมช่วงนี้เปรี้ยวกันเหลือเกิน ฝั่งทหารกัมพูชา แสดงว่านี่คือการพยายามที่โยยุยกระดับแล้ว หลังจากที่เงียบมาอยู่พักใหญ่ๆใช่ไหมครับเขาซุ่มอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณเทพไทยมองไงครับ ผมว่าผมคุยกับคุณอนุทินเพื่อนผมหน่อยนะ คุณอนุทินผมว่านะคือผมว่าคุณที่จบเถอะย้ายปัญหามันคาราคาซังเลยนะคุณคือผมคิดว่าคุณใช้คุณศรีศักดิ์อ่ะคุณไม่ไปเองก็คุณใช้คุณศรีศักดิ์ดำเนินการทางการทูตคุยกันให้มันจบคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วยุคนี้เนี่ยมันยุคที่เป็นโซเชียลมันแรงด้วย มันก็พอเห็นปั๊บมันก็ปั่นกันเอาโซเชียลมาแชร์แบบนี้คนมันมีความรู้สึกไงคนมันมีความรู้สึกแล้วมันจะไม่สงบทั้งสองฝ่ายแหละฝ่ายมันในทหารเนี่ยตัวดีเลยทหารไม่มีวินัยนะอัดคลิปโอ้ทำคอนเทนต์กันระเบิดเติงหมดแล้วก็เราก็ไปส่องเราก็มาแชร์ทำให้เกิดความเครียดแค้นอีกมันไม่จบไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินต้องรีบจบบ้านเมืองมันจะได้สงบสุขไงเราก็สงสารคนชายแดนไอ้คนในกรุงเทพในเมืองไม่มีปัญหาเรานั่งวิจารณ์กันไปนั่งปั่นโซเชียลไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้ชาวบ้านที่อยู่เขาชายแดนเขาทำอะไรไม่ได้เขาทำมากินไม่ได้คนนอนไม่หลับไม่รู้ว่าลูกระเบิด M22 จะลงวันไหนไอ้เงี้ยเพราะท่าทีของคุณอนุทินผมบอกนะคุณนะอ่อนนอกแข็งในกดดันให้มันยอมแล้วให้มันจบทำยังไงก็ได้ก็บอกเลยบอกเราไม่ไหวแล้วเรามีขีดจำกัดในการอดทนแล้วถ้าหากว่าย้ายเสียเวลาถ้าหากว่าจะรบก็ไม่มีปัญหาก็มารบกันก็อย่าเป็นหมารอบกัดจะแกรอบครับไม่เอามาเลยซัดกันเต็มๆอย่าซ้ำแปะด่าไปคืออะไรนะเพี้ยนบ้าบอคอแตกคนไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็งด่าผมรู้แล้วคุณเซนดูอยู่ผมก็พูดด่าให้มันได้ยินมั่งเพราะผมไม่ไปแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะไปกัมพูชาผมไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วด่ากันขนาดนี้จะไปได้ไงว่าจะฝากพี่ซื้อของมาไม่มาได้เวลากูไปที่นู่นไปตาพยาไปโรงเกลือซื้อของแถวนั้นไม่ไปแล้วกัมพูชาใช่บอกคุณอนุทินคือจบคือคุณอนุทินเนี่ยมันเลือดรักชาติของแกไอตอนหาเสียงทำไมมันเข้มข้นมากล่ะโอ้โหข้นคลักเลยอ่ะแล้วพอตอนนี้ลองดูดิเขาถามเมื่อวานพวกแกบอกเขาคงยิงแต่ยิงในเขตเขามั้งเขาไปทางโน้นนุ่มนิ่มมากไงปวกเปียกมากไงเอาไว้ชัดเอาไว้มันเสมอต้นเสมอปลายหน่อยคุณกังฟูมองเห็นตรงกันไหมครับ
คือมันมีด้วยกัน 3 มิตินะครับมิติแรกก็คือมิติท่าทีของรัฐบาลที่ทางพี่เทพไทยเสนอไปแล้วนะครับผมจะพูดในมิติที่2และที่3แล้วกันนะครับมิติที่2เนี่ยก็คือประเด็นเรื่องที่มันเป็นผลเกี่ยวเนื่องกันกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการทูตก็ว่ากันไปตามของเรื่องของการทูตไปคุณจะไปเจรจาคุณจะให้ท่านรองนายกนะครับรัฐมนตรีว่าการกต.นะครับท่านศรีศักดิ์พงษ์เกตแก้วไปเจรจาคุณก็ปล่อยไปนะครับแต่ว่าคุณก็อย่าลืมด้วยว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีการรับมือกับบริหารจัดการยังไงนะครับนั่นก็คือหน้าที่ของรัฐบาลเพราะหน้าที่เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารในการที่จะจัดงบประมาณในการที่จะไปพัฒนาถนนแนวชายแดนนะครับทุกวันนี้จะให้แต่หลงแต่เยือนให้แต่พระส่งองค์ข้าเจ้ามาทำเอาเงินบริจาคมาทำมันไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็ไม่ถูกนะครับอย่างที่พี่เทพไทยบอกว่าควรจะต้องเอากรมทางหลวงไปดูเอากรมอุทยานไปดูนะครับซึ่ง18เนี่ยผมนัดกับทางผอ.ทางหลวงชนบทใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมประชุมสภาวันนี้เสร็จก็จะกลับพื้นที่เลยแล้วก็จะไปดูแล้วก็เอากรมอุทยานมาดูด้วยสำรวจแนวเส้นทางต่างๆให้มันไปคอนเน็กกันแล้วก็ให้ไร้รอยต่อในการที่จะมีถนนแนวชายแดนอย่างน้อยมันก็จะเป็นรั้วปราการธรรมชาติให้เราได้ไปสอดส่องดูแลด้วยไม่รู้ว่าจะทำไหมเพราะว่าผมก็เป็นฝ่ายค้านนะครับแต่ว่าก็อยากจะสื่อสารไปที่รัฐบาลว่าอยากให้ทำในสิ่งนี้ครับมิติที่3เป็นมิติสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกันกับสงครามที่เกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลทหารพรบทหารต่างๆที่เป็นเบี้ยเลี้ยงทหารชุดดำนะครับเชื่อไหมครับพี่เทพไทยพี่ทินว่าเขายังได้เบี้ยเลี้ยง240 บาททหารพรานนะครับไม่มีค่าเสี่ยงภัยใดๆเลยได้แต่ค่าเบี้ยเลี้ยงมื้ออาหารได้16 บาทต่อ1มื้อ16 บาทต่อ1มื้อเงินราชการนะครับได้16 บาทต่อ1มื้อในการที่จะหุงหาอาหารเองหรือว่าจะไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับ16 บาทต่อ1มื้อแล้วก็เบี้ยเลี้ยงของเขาครับ240 บาทซึ่งผมมองว่ามันน้อยเกินไปควรจะดูแลให้เขาอย่างทหารพรานชุดดำเนี่ยภาคใต้มีค่าเสี่ยงภัยแต่ว่าที่ไทยกัมพูชาฝั่งภาค2เนี่ยภาค1เนี่ยไม่มีเบี้ยเลี้ยงค่าเสี่ยงภัยได้แต่แค่240 บาทซึ่งอะไรที่เป็นแบบเนี้ยผมเองในพูดในฐานะทั้งเป็นสามัญสำนึกของคนชายแดนด้วยกับสามัญสำนึกความเป็นผู้แทนก็อยากจะไปสะท้อนซึ่งผมก็พูดหาลือไปในสภาแล้วเช่นถนนเป็นต้นก็คือเกี่ยวเนื่องว่าพอไปพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยววันที่18เนี่ยทางหน่วยงานเขาก็จะมาดูแล้วก็สำรวจตรงนี้แต่ว่าทางทหารเนี่ยเรื่องของเบี้ยเลี้ยงเรื่องของเงินต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลให้เขาอย่างเรื่องของเงินที่อนุมัติมาแล้วนะครับ250 กว่าล้านในครม.ที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็รอมา292 วันทหารครอบครัวทหารวีรบุรุษก็รอมา292 วันนี่คือตัวอย่างที่เป็นปัญหาของระเบียบรัฐราชการไทยจริงๆที่ทำให้มันช้าแบบนี้นะครับซึ่งดีมาช้าดีกว่าไม่มาทหารครอบครัวทหารวีรบุรุษเขาว่าอย่างนั้นแต่ผมมองว่ามันไม่ควรจะช้าขนาดนี้เพราะมีอีกหลากหลายโครงการของรัฐซึ่งใช้ระยะเวลาเร็วกว่านี้มากนะครับเรื่องของชายแดนมันไม่ควรจะช้าแบบนี้ครับมันเป็นขวัญและกำลังใจมันคือการดูแลมันคือสะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมคุยกับอนุทินอีกทีกับคุยนะเผื่อแกดูตอนไม่ดูสดก็ดูตอนเทปก็ได้ว่าตอนย้อนหลังก็ได้คือคุณอนุทินผมบอกเลยว่ารัฐบาลคุณเนี่ยนะเรื่องความมั่นคงเนี่ยคุณสอบตกเลยนะหน่อมแนมมากเลยไอ้นี่เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคุณหน่อมแนมคุณดูดิ2นะเรื่องนักท่องเที่ยวอิสราเอลแล้วมายึดเกาะพะงันมายึดเกาะสมุยมายึดปายมาสร้างโรงเรียนสร้างโบสถ์เผยแพร่ศาสนาโอ้โหคุณปล่อยมาจนโอ้โหสร้างจะเป็นเมืองแล้วเดี๋ยวอิสราเอลนี่คือมาก่อนยุคของรัฐบาลนี้ก็ใช่แต่ว่ามันต้องการบริหารจัดการในตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงเขาลงพื้นที่ไปแล้วไงโอ้โหก็บอกมาช้าเสียใจด้วยคุณก็ต้องรับผิดชอบครับนักท่องเที่ยวต่างชาตินู่นคุณไปดูนู่นไปยึดหาดที่ภูเก็ตฟรีดอมฟรีดอมหาดบางเทาหาดเลยยึดหมดเห็นไหมนี่คุณก็ต้องไปแก้อีกใช่ไหมแล้วเรื่องอะไรเรื่องหมินเฉินซันซุนหมิงเฉินซุนหมินเฉินคุณดูดิสะสมอาวุธและฝ่ายความมั่นคงของคุณเนี่ยนะไม่รู้เลยว่ามันมีคลังแสงย่อมที่จับได้เพราะเกิดอุบัติเหตุนะฝนตกไงพอฝนตกปั๊บรถก็พลิกหงายท้องจับได้แล้วต้องชื่นชมตำรวจที่ไปนั่นไงเพราะเขาผิดสังเกตนายชิดนั่นภาคใต้คุณดูก็แล้วกันภาคใต้ยังเกิดรายวันอยู่แล้วเรานู่นสสนู่นกมลศักดิ์ลีวะเมาะนู่นถูกยิงตอนนี้ยังหาต้นตอสาวไปถึงผู้บงการยังไม่ได้เลยคุณดู 4-5 ข้อเนี่ยคุณล้มเหลวแล้วที่ล้มเหลวเพราะอะไรเพราะคุณไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคงมีไหม
ทุกยุคเขาจะมีนะ ยุคคุณอภิสิทธิ์มีกำนันสุเทพเป็นนะคุมกระทรวงกลาโหมคุมสภาความมั่นคง เด็ดขาด คุมอะไรเด็ดขาดยุคลุงตู่มีลุงป้อมเป็นคุมใช่ไหมยุคคุณอุ้งอิงเนี่ยยุคคุณอุ้งอิงยังมีคุณภูมิธรรมไงคุมรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมยุคนี้ยุคคุณอนุทินรัฐมนตรีกลาโหมก็ขาลอยบิ๊กดุลผมแล้วบทบาทแกเงียบกว่าบิ๊กเล็กอีกในตอนนี้นะแล้วแกก็ไม่ได้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเอาไปตั้งใครเป็นดูแลเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งท่านเสียศักดิ์ดูแลแต่การทูตแกการทูตแต่แกไม่ได้อยู่ความมั่นคงแต่ก็แกก็ดูแลเรื่องชายแดนแต่ว่าคนอื่นไม่มีเพราะอะไรเพราะทหารก็อยู่ที่บิ๊กดุลตำรวจนายกก็ดูแล้วก็จะไปใช้ใครแก้ใช้คุณวันนอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในครม.เป็นที่ปรึกษาเป็นยักษ์ไม่มีกระบองยักษ์อย่างนี้เนี่ยนะเข้าไปวงไฮโลนี่เขาไม่เข้านะยักษ์อย่างเงี้ยยักษ์ไม่มีกระบองเขาไม่เข้าเด็ดขาด ไปนั่นไปถึงวงไฮโลเลยนั่นแหละเพราะว่าไอ้พวกนักไอ้วงไฮโลนี่เขากลัวพวกยักษ์ไงยักษ์เขาเรียกยักษ์ไม่มีกระบองยักษ์ไม่มีตังค์ไอ้นี่ก็เหมือนกันคุณวันนอเนี่ยนะนายกก็บอกว่าเฮ้ยจะให้อำนาจอาจารย์วันนอเต็มที่เหมือนกับนายกให้ได้ยังไงแกไม่มีอำนาจสั่งตามกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณอนุทินต้องแก้ไขเรื่องความมั่นคงผมให้คะแนนสอบตกเลยก็ คุณจะขายของเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะขายของด้วยแล้วยังมีอีก 2-3 ประเด็นอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาตอบโต้ท่านพลตำรวจโทเรวัตนะฮะบักบอยจำได้ไหมบักบอยมาแล้วนะฮะอัดคลิปวิดีโอแสดงท่าทีท้าทายอย่างดุเดือดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ขออนุญาตนิดนึงสั้นๆคุณผู้ชมผมขอมอบของดีๆให้แขกรับเชิญก่อนและยังมีกรณีของเกาหลีใต้แบนแรงงานไทยจาก4จังหวัดภาคอีสานนะฮะโอ้บ้านกังฟูป่ะใช่ครับบ้านคุณกังฟูอีกแล้วบนครับอย่างนี้คุณผู้ชมบักบอยว่าอย่างไรบักบอยอ้างถึงข้อเสนอของพลตำรวจโทเรวัตที่ระบุว่าจะปิดด่าน500ปีเพื่อให้เศรษฐกิจกัมพูชาพังโดยบักบอยโต้กลับว่าสิ่งที่พูดเป็นเพียงจินตนาการและบอกให้เรวัตนับนี้นะพูดงี้นะเรวัตนับวันรอได้เลยเพราะเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาแข็งแกร่งมากเอาเลยเฮ้ยแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าฟังไหมฟังเขาพูดหน่อยมาเปิดเรวัตมึงมานี่ก่อนนะกูอยากจะถามมึงจริงๆนะคนมาเน็ตเนี่ยเขาพูดเมื่อไหร่ว่าเขาขอให้ประเทศมึงนี่เปิดด่านก่อนที่มึงแบบจินตนาการแบบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ500 ปีก็คือ500 ปีนะแล้วเขาก็ไม่เคยไปขอรัฐบาลของมึงหรือนายกของมึงเนี่ยเปิดด่านสิ่งที่มึงคิดมันตรงข้ามกับความจริงเลยนะอันนี้กูขอท้าเลยมึงไม่มีโอกาสได้เห็นแน่นอนบักบอยแต่มันพูดไทยชัดจังวะคือมันผมว่ามันทำงานก่อสร้างมาหิ้วปูนอยู่แถวไซงานในเมืองไทยเนี่ยผมว่านะแต่ผมอยากจะสื่อสารกับบักบอยหน่อยคุณพูดบอกคุณมาเนตไม่เคยขอให้เปิดด่านใช่ไหมแต่พ่อของคุณไม่ได้เคยพูดนะพ่อของคุณมาเนตคือใครคุณเซนเคยขอใช่ไหมล่ะก็ใช่ก็มันไม่ได้พูดถึงคุณเซนพูดถึงมาเนตโน่นก็ถูกไงแต่พ่อของคุณไม่ได้เป็นคนขอให้เปิดด่านขออนุญาตคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเดี๋ยวฟังคลิปเต็มๆจากบักบอยนะครับและยังมีกรณีเกาหลีใต้แบนแรงงานนะฮะแต่ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสจากเกรเตอร์ไมบาซินนะฮะไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับคุณผู้ชมเม็ดอมซิงค์พลัสที่มีคุณประโยชน์นะฮะ3 สูตรจากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทเลนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสจากไมบาซินเกรเตอร์ฟาร์มาครับขอบคุณมากๆครับมอบให้นะฮะแล้วก็ขอมอบอ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถให้2ท่านนะครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับอวยอนุสวดที่อยู่เคียงข้างถงไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ แสดงความคิดเห็นหน่อยนะฮะเกี่ยวกับบักบอยนิดนึงอยากจะให้ท่านแสดงความคิดเห็นหน่อยนะฮะมีอะไรอยากจะสื่อสารกับบักบอยพิมพ์มาฮะเผื่อผมจะอ่านออกเลยนะฮะฝากถึงข้อความถึงบักบอยนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับเข้าถึงง่ายครับราคาเพียง49 บาทจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับส่งให้บักบอยหน่อยได้ไหม จะให้บักบอยท้องอืดอยู่ตอนนี้ เราต้องให้บักบอยหน่อยนะฮะรอให้บักบอยขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลจาก HK Pharmaceutical ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอนครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมใครอยากจะสื่อสารกับบักบอยพิมพ์มาหน่อยนะครับแหมท้าท่านเรวัตนะบอกโอ้เรียกเรวัตได้เฉยๆเรวัตมึงมานี่โอ้โหอยากให้เจอกันจริงๆนะสองก็มันรู้ว่าท่านเรวัตไม่ไปไงมันรู้อยู่แล้วบักบอยมานี่มาหาท่านเรวัตที่นี่นะครับมายกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men หน่อยนะครับที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยนะครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex ครับและสารสกัดจากคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบมัลติฟังก์ชันครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวพร้อม3ผลิตภัณฑ์น้ำหอมซิกเนเจอร์เซนต์นะครับที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิตินะครับโปรโมชั่นพิเศษครับเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นนะฮะซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีจากราคาปกติสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้หรือว่าจะสกรีนแคปเจอร์เซฟไว้ก่อนแล้วไปสแกนที่หลังได้เพื่อลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดนะครับและนำโค้ดส่วนลดนี้ไปใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า340 สาขาทั่วประเทศหรือสั่งซื้อผ่าน LINE สาขาได้นะครับพร้อมรับสิทธิ์สมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึง31 พฤษภาคม 2569 นะครับ Oriental Princess for Men ขอบคุณมากๆครับและขอมอบนะน้ำหอมจาก Oriental Princess นี่ครับให้ทั้งสองท่านนะครับนี่ฮะ Mysterious Allure นะฮะขอบคุณครับให้คุณกำพูนะครับทั้งหมดไม่ถึง 3,000 บาทแน่นอนนะฮะไม่ต้องกังวลนี่นะครับขอบคุณมากครับของผมได้ไม่อั้นนะคุณก็ได้ไม่อั้นตลอดแล้วเทียบไทยผมเกิน 3,000 ก็ได้ต่อครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ขอบคุณมากๆครับมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับต่อเลยครับบักบอยฟังอีกรอบหนึ่งฮะคุณผู้ชมที่อยากจะฝากข้อความถึงบักบอยนะฮะพิมพ์เข้ามาได้เปิดครับเรวัตมึงมานี่ก่อนนะกูอยากจะถามมึงจริงๆนะคนมาเน็ตเนี่ยเขาพูดเมื่อไหร่ว่าเขาขอให้ประเทศมึงนี้เปิดด่านก่อนที่มึงแบบจินตนาการแบบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ500 ปีก็คือ500 ปีนะแล้วเขาก็ไม่เคยไปขอรัฐบาลของมึงหรือนายกของมึงเนี่ยเปิดด่านสิ่งที่มึงคิดมันตรงข้ามกับความจริงเลยนะอันนี้กูขอท้าเลยมึงไม่มีโอกาสได้เห็นแน่นอนนะมึงจะตุยไปมึงก็จะไม่เห็นหรอกนะเศรษฐกิจเขาแข็งแรงพูดไม่เพราะว่ะพูดไม่สุภาพผมรับไม่ค่อยได้ทำไมคือผมเป็นคนสุภาพไงอันนี้เจอบักบอยนี่กุ้ยเขาเรียกเรวัตเลยนะเรียกเรวัตอย่างนี้เลยนะมันไม่รู้จักสัมมาคารวะไงไม่น่ารัก
นี่ถ้าหากว่ามาหิ้วถังปูนในไซต์งานตบแม่งเลยหัวทิ่มไปเลยใจเย็นนักเลงหน่อย ก็คุยกับกุ้ยไงคุยมันจะไปคุยดีอะไรมันดูดิมันไม่กล้ามาหรอกมันมาไม่ได้ทำไมเขาพูดไทยชัดขนาดนี้ผมอยากรู้จังก็มันมาทำงานไซต์งานหรือผมมาอยู่ร้านเสิร์ฟอาหารอยู่แถวนี่แหละแถวเมืองไทยนี่แหละมันพูดได้อ๋อเหรอฮะพูดได้แต่ประเด็นคืออย่างนี้คือเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหรือจริงๆเขารู้แหละแต่เขาก็ยังดื้อด้านที่จะแบบโอ้โหปิดด่านนู้นปิดด่าน500 ปีแค่500 ปีซึ่งเศรษฐกิจในประเทศเขาผมว่านั้นวิกฤตหนักแล้วนะฮะปากกล้าขาสั่นในพวกนี้โธ่เอ้ยมันจะเป็นนั่นยังไงไม่รู้อยู่แล้วอดอยากจะแกงลูกก็อยู่แล้ววันเนี้ยไม่มีอดไม่รู้จะกินอะไรอยู่แล้วคุณเนาะป้าโธ่คุณดูแล้วกันเนี่ยในวันนี้เนี่ยมันจะเอาตังค์มาจากไหนแก๊งสแกมเมอร์ถูกทำลายไปหมดแล้วใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็ไม่ไปใครจะไปขนาดอย่างเงี้ยเอาสินค้าทางการเกษตรเมื่อก่อนมาขายให้กับบ้านกองภูเนี่ยไม่ได้ซื้อตอนนี้ก็ปิดหมดไม่ให้มาเมื่อก่อนมันจะรอบมาขายตอนโครงการจำนำข้าวก็ข้าวมาขายเมืองไทยใช่ไหมเอามันสำปะหลังมาขายเอาถั่วอะไรมาข้าวโพดมาขายตอนนี้ปิดแล้วมันจะขายใครเช็คอินก็พังหมดแล้วน้ำมันโรงกลั่นมันมีสักหยดไหมล่ะมันก็ไม่มีมันจะเอาน้ำมันมาจากไหนสินค้าใน 90% มันเอาจากของไทยไปทั้งนั้นขนาดผงซักฟอกเนี่ยมันก็ยังใช้ของไทยอยู่ใช่ไหมลองที่ปิดแค่นี้มันจะตายอยู่แล้วดิ้นพังงาบอยู่แล้วคุณเศรษฐกิจผมไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจฝั่งกัมพูชาคุณกังฟูมองว่าตอนนี้คือเขาหนักจริงใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้สิทธิพากพิงก่อนนะครับท่านประธานคือจริงๆแล้วเมื่อเรื่องมันสำปะหลังเป็นสินค้าทางการเกษตรผมเห็นด้วยว่าควรจะไม่คือต่อให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วมีการเปิดด่านแล้วในอนาคตไม่รู้อีก500 ปีที่501ก็ได้ถ้าเปิดขึ้นมานะครับผมก็อยากให้สินค้าทางการเกษตรทุกตัวไม่ใช่แต่แค่มันสำปะหลังอย่างเดียวนะครับทุกตัวไม่ให้นำเข้ามาก็พยายามจะดูก่อนนะครับว่าอันไหนที่มันเข้ามาแล้วมันไม่กระทบใช่ครับแล้วก็ไอสิ่งที่เอาเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเป็นมันเส้นเนี่ยเขาเอาไปทำเอทานอลคือพลังงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล้าอุตสาหกรรมพลังงานต่างๆที่อยู่ในน้ำมันด้วยเหมือนกันเอาไปทำ E20 นะครับเอาไปทำ E10 E20 น้ำมัน95อะไรแบบนี้ครับการที่ไม่นำเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเป็นการที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นแล้วกันในการที่จะขายพืชผลทางการเกษตรในรอบฤดูกาลที่จีนจะซื้อแล้วเราสามารถเลือกได้ตอนขายราคาแพงอย่างเช่นตอนนี้ครับมันสำปะหลังจาก2 บาทกว่านะครับทั้งก่อนหลังปิดด่านมันก็ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ขึ้นมา3 บาทแต่ตอนนี้พอมันฝั่งเวียดนามหมดนะครับฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาก็ไปเอามันกัมพูชาเข้าไปเวลาเวียดนามซื้อก็ต้องกดราคากัมพูชาเหลือแค่90 สตางค์80 สตางค์พอเอามันกัมพูชาเข้าไปถึงเวียดนามปุ๊บนะครับเวียดนามไปขายให้จีนเพราะว่าเขาไม่ต้องไปแหลมฉบังเหมือนเราใช่ไหมครับราคาเขาได้ถูกกว่าเราเพราะคุณภาพก็อาจจะต่ำกว่าเรานิดนึงพอเขาซื้อเสร็จหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วสิเนี่ยจะเป็นโอกาสของไทยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ครับการส่งออกตัวเลขส่งออกพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยยางปาล์มมันสำปะหลังเนี่ยเราแพ้เวียดนามมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้ครับมูลค่าของการส่งออกเนี่ยนะครับตัวเลขตลาดมัน 3.8 ล้านนะครับในเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยผมเชื่อว่าเกษตรกรไทยก็จะลืมตาอ้าปากได้เพราะตอนนี้4 บาทแล้วแต่ว่าก็หมดฤดูกาลพอดีผมอยากจะให้หลักการนี้นะครับไปใช้กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งกับสปป.ลาวด้วยทั้งกับเวียดนามด้วยเราไม่ได้บอกว่าเราจะจำกัดมีกำแพงไม่ให้นำเข้าส่งออกเลยแต่ว่าเราควรจะเพิ่มโควต้าให้ไปบางส่วนก่อนแต่อย่างกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ควรจะปิดไปเลยปิดตายไปจนกว่าที่เขาจะสิ้นสภาพการที่จะมาแทรกแซงแล้วก็มีฤทธิ์มีเดชกับประเทศไทยนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพังมากนะครับเพราะว่าแรงงานเขมรเนี่ยเข้ามาไม่ได้เลยไอ้ที่ลักลอบเข้ามาแล้วจับได้เนี่ยผมว่าก็ยังจับไม่หมดก็อยากจะให้ตำรวจตม.เนี่ยไปจับให้เจอให้หมดให้ครบมากกว่านี้นะครับเหมือนที่เขาเข้ามาจับลุงโยดนะครับแล้วก็เหมือนกับที่เราไปทำที่เขาเข้ามาพยายามจะลุกลานไทยแรงงานของกัมพูชาเขาอยู่ไม่ได้เขาพยายามจะมาหางานที่ไทยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็จะได้มีเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับทำไมต้องเข้ามาหางานในไทยครับก็เห็นคุณเซนบอกว่างานเต็มไปหมดเลยเนี่ยเศรษฐกิจดีบักบอยก็บอกนี่ไม่ครับต้องให้เขาไปหาบักบอยแล้วแหละผมเชื่อมั่นว่าแม้กระทั่งตลาดแรงงานที่เป็นผู้รับเหมาอย่างนั้นพี่เทพไทยได้พูดไปนะครับแต่ก่อนเนี่ยแรงงานที่มาสร้างนะครับอาคาร1 หลังจะที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือ 3,500 ถึง 3,800 บาทต่อตารางเมตรเฉพาะค่าแรงของกัมพูชานะครับแต่พอปิดด่านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหลือแค่ 1,000 บาทต่อตารางเมตรซึ่งถือว่าถูกกว่าแรงงานไทยแบบมหาศาลมากแล้วผู้ประกอบการไทยหรือนะครับนักธุรกิจอสังหาไทยเนี่ยก็อยากจะเปิดด่าน
ก็เป็นคำถามหรือไม่ที่ไปถึงรัฐบาลว่าอยากจะเปิด เพราะว่ามันก็มีผลกระทบกับเรื่องของตลาดแรงงาน ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับแล้วก็ในฐานะสสเนี่ยผมก็จะพูดตลอดว่าก็ต้องให้เขาต่อให้ค่าแรงตกตารางเมตรละ500 300 200หรือจ้างฟรีก็อย่าเอาเขาเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าอยากจะให้เขาสิ้นสภาพไปจนกว่าที่จะยอมรับแล้วก็เข้ามาอยู่ในเวทีสันติภาพทั้งคำพูดและการกระทำจริงๆครับหนักโกรธมากเลยนี่จะโกรธได้ไม่ผุดไม่เกิดเลยอะเด็กสิ่งที่เขาทำ เซนฟังอยู่เนี่ยมันต้องโกรธกังฟูแน่เลยก็สิ่งที่เขาทำกับเราไม่มีวันเล่นได้มันไม่สามารถที่จะมันแลกกันได้เลยนะสิ่งที่เขาทำกับเราทำให้ทหารเราเสียชีวิตขาขาดชาวบ้านเราเสียชีวิตวันที่3มีจ่าคนหนึ่งที่เสียชีวิตเป็นทหารช่างเพิ่งทำบุญ100 วันเองครับเพิ่งเชิญดวงวิญญาณผมเพิ่งไปทำอนุสาวรีย์ให้ที่ช่องงานม้าเองแม่เขาก็เพิ่งจะมาที่พิการด้วยแล้วพ่อเขาก็บวชเป็นพระครับจ่าโอมนะครับก็อยู่ที่สุพรรณบุรีที่หม้อไหกระทะเขายังไม่ได้ส่งคืนเลยเอามาช่วยงานมาทำงานทางนี้จะเปิดด่านแล้วชาวบ้านบอกผมมาชาวบ้านคุณเทพไทยช่วยหน่อยบอกเดี๋ยวใจเย็นหน่อยนะนี่คนที่ตายยังไม่ทันบุญ100 วันเลยของที่ยืมมาช่วยงานเนี่ยยังไม่ได้คืนกลับไปเลยจะเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาฝากมาถึงคุณอนุทินไม่ได้แก่ผมหรอกผมมันเป็นประชาชนธรรมดาเขาเรียกดุลยภาพของการที่จะรักษาดุลยภาพของพี่น้องความรู้สึกของคนชายแดนกับการทำงานของรัฐบาลนะครับต้องประเมินไปวันต่อวันด้วยซ้ำว่ากัมพูชาทำอะไรบ้างแล้วเราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องที่จะไปนิดเดียวนะแล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธไหมแล้วเดี๋ยวอะไรไหมอะไรเงี้ยครับอย่าไปมองแบบนั้นนะครับผมเห็นใจมากที่สุดนะคือทหารตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่หน้าแนวบางทีเขายิงมาเนี่ยนะครับเราไม่ได้ยิงกลับไปแล้วเขาก็คิดสิเอาเขามาทำอะไรเวลาเขามาทำอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็โดนภาษาทหารเขาเรียกว่าโดนแดกผมก็สงสารทหารตัวเล็กตัวน้อยนะบางหลายๆคนอายุเท่าผมนะครับเขาก็ไม่มีตัวเลือกรายได้ครอบครัวเขายากจนเขาต้องมาเป็นทหารอาสาสมัครแล้วก็สงสารเขาว่าผมอยากจะพูดแทนคนตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นทหารที่เขาประจำอยู่ตรงนั้นน่ะอยากจะทำยังไงอย่างที่พี่เทพไทยบอกว่าทำยังไงให้มันจบแล้วก็ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ไม่มีใครปรารถนาความรุนแรงแต่เราก็ต้องสื่อสารในฐานะคนชายแดนว่าเราก็ตระหนักไม่ตระหนกที่ว่าเวลามีความรุนแรงอะไรเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วแหละแต่เราอยากให้จบโดยเร็วที่สุดว่าจะทำยังไงให้สิ้นสภาพก็ต้องฝากรัฐบาลการที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ในการที่ผมบอกว่าการเมืองแบบใหม่เป็นยังไงนะครับก็การเมืองแบบใหม่เป็นอย่างนี้นะครับก็ยกมือได้ไม่ได้ร่วมรัฐบาลเพราะนายกอนุทินบอกว่าจะทำกำแพงท่านบอกว่าท่านทำท่านพูดกับผมว่าท่านจะทำก็เริ่มแล้วที่700 เมตรเริ่มแล้วจาก 1.8 กิโลแล้วเดี๋ยวดูต่อไปว่าพื้นที่ไหนที่เหมาะสมแต่จริงๆคือรัฐบาลชุดนี้ก็เข้ามาได้จากคะแนนเสียงที่เยอะขนาดนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจากกระแสของรักชาติด้วยคือกระแสรักชาติมาขี่กระแสชาตินิยมมาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตอบแทนบุญคุณกระแสนี้ด้วยแม้ว่าไม่ใช่กระแสหลักนะกระแสหลักคือกระแสอื่นแต่ว่าเอาละอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้คะแนนขนาดนี้คุณก็ควรจะตอบแทนบุญคุณเขาด้วยเราไปฟังอันนี้คุณฟังสื่อสารกับอนุทินใช่ไหมครับคุยกับคุณอนุทินอยู่ไปกันที่เกาหลีใต้กันหน่อยคุณผู้ชมครับกรณีที่เกาหลีใต้ประกาศขึ้นบัญชีดำแบนแรงงานไทยจาก4จังหวัดภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิและมหาสารคามนะครับโดยห้ามนำเข้าแรงงานภาคเกษตรและประมงตามฤดูกาลตลอดปี 2569 นี้วันนี้นะฮะวันก่อนนะฮะที่นายกลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนักข่าวก็ไปถามท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่ารัฐบาลจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับท่านตอบว่าอย่างไรฟังครับแรงงานไทยเหมือนแบบผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ถ้าผิดกฎหมายเขาก็ต้องแบนถูกไหมเหมือนใครเข้ามาประเทศไทยแล้วทำผิดกฎหมายหลบหนี้ก็แบนอย่างเงี้ยคุณทำผิดกฎหมายไงถ้าผิดกฎหมายก็ต้องแบนนี่สิ่งนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไปทำงานในต่างประเทศแล้วเราก็ไปทำผิดกฎหมายในบ้านเขาก็มีสิทธิ์แบนเราต้องไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ารัฐบาลจะช่วยอะไรสำหรับคนที่ไปทำผิดกฎหมายไม่ช่วยครับช่วยไม่ได้เพราะว่าคุณเลือกทำผิดกฎหมายเองแต่ถ้าคุณทำถูกกฎหมายแล้วคุณถูกกันแกล้งรัฐบาลจะเข้าไปปกป้องอย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าอย่างคนไทยจะไปเที่ยวอาจจะลำบากในการที่จะไปเดินทางไปที่เกาหลีอะค่ะก็สุภาษิตเดิมก็มีปลาเน่าตัวเดียวทำให้ปลาเหม็นหมดทั้งคลองเพราะนั้นเราต้องมีสำนึกในการในความรับผิดชอบด้วยแต่ว่าผมว่าเรื่องแรงงานกับเรื่องท่องเที่ยวมันคนละเรื่องกันนะครับคุณผู้ชมท่านนายกตอบอย่างนี้นะครับก็มีเสียงที่บอกว่า
ท่านนายกก็พูดถูกแล้วก็ทำถูกแล้วก็คุณเป็นทำผิดกฎหมายถูกไหมเขาก็ถูกแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกเฮ้ยแล้วรัฐบาลไม่ช่วยเลยช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอคุณเทพไทยมองไงครับประเด็นนี้ คือผมคิดว่าเอาล่ะคุณอนุทินพูดในหลักการมันก็ถูกแหละแต่ในฐานะคุณอนุทินเป็นนายกแล้วคนไทยนะไปตกระกรรมลำบากอย่างนั้นผิดถูกก็ค่อยว่ากันไงผิดถูกก็ว่ากันแต่ความเป็นคนไทยแล้วเราเป็นรัฐบาลเนี่ยตัวแทนของคนไทยเนี่ยมันไม่ใช่จะเป็นตัวแทนเฉพาะคนดีนะการเป็นสสอย่างกังฟูเป็นสสโจรก็เป็นด้วยนะคือเป็นทุกคนนะเป็นของตัวแทนของทุกคนเพราะก็ต้องฟังเสียงทุกคนก็ต้องช่วยแต่ว่าจะช่วยแค่ไหนยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งคุณดูดิออสเตรเลียนะของเขาเนี่ยประเทศเขาเนี่ยนะคนเขาจะถูกลงโทษประหารนะที่อินโดนีเซียนะเขาก็ต้องมาช่วยเขาต้องมาคุยเขาต้องไปจัดการของเขาเองความสำคัญกับพลเมืองของเขาไงคือของเราก็เห็นอยู่เนี่ยว่าของเราบางทีค่าของคนนะคนไทยเรามีความรู้สึกว่ามันยวนนะก็ผมบอกแล้วว่าไทยมันยวนอย่างนั้นเลยเหรอยวนอย่างเนี้ยอย่างนี้ผมถ้าเป็นของคุณอนุทินนะผมก็หาหนทางเอาคนไทยทำผิดแต่ไม่เป็นไรในฐานะเป็นรัฐบาลผมก็เจรจากับผู้นำเขาว่าอะไรที่ผิดก็ว่ากันไปอะไรที่มันพออารมณ์มารวยได้บ้างหรือช่วยเหลือกันได้บ้างแล้วก็แบนก็อย่าแบนทั้งหมดก็เลือกปลาตัวไหนเน่าคุณก็จัดการเอาตัวเน่าไปฝังเสียไอ้คนที่ไม่เน่าเนี่ยก็ส่งเสริมเขาให้โอกาสกันแยกไงไม่ใช่ว่าพูดว่าก็สุภาษิตไทยว่าปลาตายทั้งตัวเหม็นทั้งข้องอะไรเงี้ยก็พูดถูกกันแหละแต่ว่าในฐานะที่เป็นรัฐบาลมันต้องแยกแยะไอ้คนมันย้ายคนดีเสียโอกาสแต่คนส่วนน้อยที่มันเสียมันทำให้คนดีเสียหายไปด้วยคราวนี้เนี่ยคนไม่กี่คนสมมติจังหวัดอุบลของกังฟูเนี่ยไปทำให้เสียหาย10 คน5 คน10 คนแล้วคนก็เป็นล้านนู่นแล้วก็เสียโอกาสทั้งจังหวัดนู่นแล้วนี่กี่จังหวัด4ใช่ไหม4 จังหวัดแล้วก็4 จังหวัดเนี่ยคนจะเพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็ต้องให้ทูตแรงงานไปเจรจาไงว่าเฮ้ยไม่ได้นะคุณเลือกผิดก็ผิดก็ไปจัดการไปคนละคนเด็ดหัวไปคนละคนทีละคนไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะก็ได้เปิดเผยหลังการเข้าพบนะของเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะครับเพื่อร่วมกันหาทางออกกับกรณีนี้นะครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยแบน4 จังหวัดไทยใช่ไหมครับรัฐมนตรีแรงงานท่านก็บอกว่าตามข้อตกลงหรือ MOU ระหว่างประเทศเกาหลีใต้ได้กำหนดเกณฑ์มาตรฐานให้ทุกประเทศมีอัตราการหลบหนีของแรงงานได้ไม่เกิน120%แต่ปรากฏว่ามีแรงงานไทยเดินทางไปทั้งหมด57 คนกลับหลบหนีสูงถึง30 คนก็คือเกิน 50%ซึ่งเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้มากส่งผลให้เกาหลีใต้จำเป็นต้องบังคับใช้มาตรการ blacklist กับทั้ง4 จังหวัดสำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาในขณะนี้กระทรวงแรงงานยืนยันว่ามีฐานข้อมูลของแรงงานที่หลบหนีทั้ง30 คนครบถ้วนแล้วและได้ส่งเจ้าหน้าที่นะเข้าประสานงานพูดคุยกับญาติพี่น้องในพื้นที่ต้นทางเพื่อเรียกร้องให้แรงงานกลุ่มนี้เดินทางกลับไทยหรือกลับเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งหากยังเพิกเฉยนะฮะทางกระทรวงก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดด้วยการขึ้นบัญชีดำเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามครับรัฐมนตรียืนยันว่ากรณีการแบนแรงงานในครั้งนี้เป็นเรื่องเฉพาะส่วนของการจัดส่งแรงงานเท่านั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์หรือการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยท่านพูดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมล่าสุดท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับคุณกังฟูจะแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ไหมต้องให้ท่านรัฐมนตรีเร่งดำเนินการแก้ไขแล้วล่ะครับเพราะว่าจังหวัดที่แบนก็เป็นจังหวัดทางภาคอีสานครับมีอุดรขอนแก่นมหาสารคามด้วยมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเป็นหัวเมืองทางภาคอีสานทั้งนั้นเลยชัยภูมินะครับชัยภูมิอีกจังหวัดหนึ่งก็แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยมีสสเป็นจำนวนมากซึ่งผมมองว่าณวันนี้ครับเราก็ต้องกู้ศักดิ์ศรีแรงงานตลาดแรงงานไทยที่อยู่ในเพราะว่านิดเดียวมันก็ต้องเป็นเคส by เคสครับอย่างที่บอกว่าไม่ใช่จะเอาทุกอย่างไปตัดสินคนคนเดียวไม่สามารถที่จะเอาไม้บรรทัดไม้เดียวไปวัดกับคนทุกคนที่เป็นแรงงานไม่ได้ก็ต้องแจ้งกับทางสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึงรัฐบาลเกาหลีด้วยในทวิภาคีในการเจรจาต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลไกสภาซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ IPU หรืออะไรแบบนี้ครับให้กรรมาธิการแรงงานนะครับซึ่งตั้งแล้ววันนี้ตั้งเสร็จไปแล้ววันนี้ประชุมแล้วนัดแรกเนี่ยก็ต้องให้เรียกเข้ามาในสภาแล้วก็ให้มาชี้แจงแล้วก็ดูว่าไอ้สิ่งไหนที่เราทำได้ก็ต้องรีบแก้ไขทันทีแล้วก็ฝ่ายบริหารเองรัฐมนตรีนะครับก็ท่านมีอำนาจอยู่ท่านก็ต้องใช้ดาบที่มีอยู่โดยเร็วไม่ว่าจะใช้งบประมาณหรือว่าอำนาจ
หน้าที่ต่างๆครับ ก็ถูกครับก็ต้องบริหารจัดการอย่างที่คุณเทพไทยบอกใครที่ไม่ดีก็จัดการไปถูกต้องไหมครับเราก็ต้องฝากไปด้วยนะฮะว่าบางทีพี่น้องที่ไปหลบหนีอ่ะคุณก็จะสร้างความลำบากให้คนอื่นด้วยนะ ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องควรถูกดำเนินการถูกต้องไหมฮะคุณไม่ควรที่ไปทำอย่างนั้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับเอาละทั้งหมดทั้งมวลทีมงานโอเคไหมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะไปดูกันหน่อยนะครับโหวตถ้าเราถามว่าคุณคิดว่าจะมีรอบ3หรือไม่มีกับไม่มีอยู่ที่ 88%โอ้โหคิดว่าจะมีนะฮะรอบ3ระหว่างไทยกับกัมพูชาส่วนไม่มีอยู่ที่ 12%โหวตเข้ามาประมาณ 2,600 กว่าโหวตนะครับขอบคุณสำหรับทุกการโหวตขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านพี่เทพไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่กังฟูขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมไม่เถียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ